สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG Go นะคะ แล้ววันนี้เช่นกับก๊อฟอยู่กับรถไฟฟ้า 100% คันนี้เลยค่ะที่เรารอมานาน BYD Dolphin นั่นเองนะคะ คันนี้เนี่ยแอบไปเลนตั้งแต่งานมอเตอร์โชว์แล้วนะคะว่าเฮ้ยตอนนั้นเขาเปิดตัว Atto 3เนี่ยก็แบบคือฮากันมากนะ ชื่อก็น่ารักเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อย่างวันนี้ที่อยู่กับเราเนี่ยคันนี้จะเป็น Standard Range นะคะตัว BYD Dolphin เนี่ยจะมี range ทั้งหมดอยู่2ระดับนะคะก็คือขั้นต้นเนี่ยจะเป็นตัว standard range ที่อยู่กับเรานะคะแล้วก็ตัวท็อปเนี่ยจะเป็นรุ่น extended range นะคะซึ่งก็จะมีความแตกต่างกันทั้งเรื่องของสมรรถนะแล้วก็ระยะทางที่ขับได้แล้วก็ความจุของแบตเตอรี่ด้วยนะคะเจ้าคันนี้เนี่ย BYD Dolphin standard range เนี่ยมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 44.9 กิโลวัตต์อาวนะคะสามารถที่จะชาร์จเร็วสูงสุดได้ที่60กิโลวัตต์นะคะคันนี้รองรับสูงสุด60กิโลวัตต์แล้วก็ระยะทางตามมาตรฐานของ NEDC เนี่ยสามารถวิ่งได้410กิโลเมตรถ้าเราเอาไปขับจริงเนี่ยน่าจะใช้ได้ประมาณสัก300ถึง350กิโลเมตรอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสไตล์การขับถนนหนทางที่เราไปนะความขรุขระความติดแล้วความลาดชันของถนนก็มีผลทั้งนั้นเลยนะคะแต่ยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะขับทางไกลไปดูกันว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่ด้วยและตัว Standard Range เนี่ยเขาจะให้แรงม้ามาที่95แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่180นิวตันเมตรนะคะจาก0ถึง100กิโลเมตรเนี่ยจะใช้เวลา 12.3 วินาทีสำหรับรุ่น Standard นะคะถ้าเป็นรุ่น Extended เนี่ย7วินาทีกว่าๆก็ไวมากสำหรับ Standard ที่ 12.3 เนี่ยก็ถือว่าอยู่ทำได้เนี่ยในระยะใกล้กับรถสันดาป Eco Car ทั่วไปตัวดีไซน์คอนเซปต์เนี่ยจะเรียกว่า Ocean Aesthetics นะคะก็คือความงดงามของมหาสมุทรนะคะก็ดูตั้งแต่เรื่องของการออกแบบเส้นสายของรถนะคะอันนี้ก็จะด้วยคอนเซปต์นี้เลยแล้วก็ไฟหน้าและไฟหลังเนี่ยอันนี้ก็จะมีเป็นตัวไฟ LED นะคะส่วนดีไซน์เนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการว่ายน้ำของปลาโลมานะคะที่เขามีการว่ายน้ำเล่นแล้วก็มีกระโดดขึ้นมาพ้นน้ำนะเพราะฉะนั้นดีไซน์ของไฟหน้ากับไฟหลังเนี่ยก็จะมีความไดนามิกนะจุดช่องชาร์จเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวามือนะคะแล้วก็ล้อเนี่ยสำหรับ Standard Range เนี่ยจะอยู่ที่16นิ้วถ้าเป็นรุ่น Extended Range เนี่ยจะอยู่ที่17นิ้วนะคะตัวยางนะคะอันนี้จะเป็นยางของจีนนะคะหลิงหลงมีรูปน้องปลาโลมาให้แล้วด้วยนะคะดอลฟินของจริงเมื่อดูภายนอกเนี่ย Extended Range เนี่ยกับตัว Standard Range เนี่ยจะมีความแตกต่างกันที่ชัดมากก็คือเรื่องของหลังคานั่นเองนะคะตัว Standard Range เนี่ยจะเป็นหลังคาทึบนะคะส่วน Extended Range เนี่ยจะเป็นหลังคาแบบกระจกนะคะจากที่เราขับรถหลังคาแบบกระจกมาหลายคันเหมือนกันนะในเมืองร้อนแบบเมืองไทยแบบเนี้ยเราพบว่าบางทีการมีหลังคาทึบเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าช่วงอากาศร้อนๆเนี่ยเปิดแอร์ก็เย็นกว่าแล้วก็ประหยัดพลังงานมากกว่านะคะตัวนี้เนี่ยสำหรับ Standard Range เนี่ยประตูรถของฝั่งคนขับเนี่ยจะมีตัว keyless ให้นะคะก็ตอนที่มาด้วยเนี่ยคุณจะได้ทั้งกุญแจแล้วก็ตัวการ์ดแต่เจ้า keyless chain เนี่ยมันจะมีให้เฉพาะฝั่งคนขับนะคือฝั่งคนนั่งข้างคนขับตรงนู้นเนี่ยจะไม่มีที่กดปุ่มให้นะเพราะเวลามาเปิดประตูในการใช้กดเนี่ยต้องมากดฝั่งคนขับเท่านั้นแล้วก็ตัวการ์ดที่ให้มาก็สามารถที่จะแท็บมีสัญลักษณ์ NFC นะคะแท็บปุ๊บก็เปิดประตูรถได้จะเลือกใช้เป็นการ์ดหรือว่าจะกดเอาก็ได้เอกลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดของคันนี้เชงมองว่าเป็นที่ไฟหลังเนาะไฟท้ายตัวไฟท้ายเนี่ยดีไซน์อย่างที่บอกเลยนะคะก็คือเป็นการเคลื่อนที่ว่ายน้ำนะของโลมาค่ะการว่ายน้ำแล้วก็โผล่พ้นน้ำขึ้นมาสวยมากเลยนะอันนี้ก็คือทำตั้งแต่จากตรงกลางแล้วก็เชื่อมยาวมาสุด2ข้าง2ฝั่งเลยซ้ายขวาและด้านหลังนะคะให้ที่ปัดน้ำฝนมาด้วยนะดีอ่ะการเปิดประตูท้ายเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นการเปิดแบบแมนนวลนะคะก็คือไม่ใช่ระบบไฟฟ้าเดี๋ยวมาลองให้ดูนะคะว่าสำหรับคนตัวเล็กหรือว่าคนที่แรงน้อยเนี่ยสามารถเปิดแล้วเนี่ยมันใช้แรงเยอะหรือเปล่านะคะโอเคเลยเนี่ยใช้มือเดียวเปิดแล้วก็แทบไม่ต้องใช้แรงเลยเมื่อเทียบกับ MG-EP นี่คนละเรื่องเลยนะอันนั้นต้องใช้2มือยกเลยคันนี้นี่ตัวโชคถือว่าช่วยผ่อนแรงได้เยอะมากเลยนะตอนเปิด
ตอนปิดนี่ต้องดึงลงมาใช้แรงกดนิดนึงนะคะเดี๋ยวพาดูเรื่องของความจุด้านในนะคะพื้นที่เก็บสัมภาระด้านในเนี่ยถือว่ามีความจำกัดพอสมควรเลยนะอย่างอันนี้เราวางกระเป๋าเดินทางไซส์ carry on เนี่ย2 ใบอันนี้ได้นะสบายๆแต่ว่าถ้าวางตั้งเนี่ยไม่สามารถนะเพราะว่าความสูงไม่พอนะตรงนี้นี่ก็ดันล้อเนี่ยดันแล้วนะแต่ว่าสามารถวางเป็นแนวนี้ได้ก็จะได้ประมาณนี้ถ้ากรณีที่ต้องการเก็บของมากกว่านี้เราก็สามารถที่จะพับเบาะได้นะคะอันนี้ก็เป็นเบาะแบบ60-40นอกเหนือจากการเก็บของตรงนี้จริงๆแล้วมีช่องด้านล่างที่คุณก็เก็บของได้ด้วยตรงนี้นะคะก็มีที่ให้ดึงนะคะดึงง่ายมากปึ๊บนี่เก็บของด้านล่างได้อีกนะคะก็ถือว่าลึกพอสมควรเลยนะประมาณฉันว่าน่าจะมาต้องมีแบบ15 เซนนะ15-20 เซนอะความลึกซึ่งก็ที่ให้มานะก็ตัวชาร์จฉุกเฉินนะคะอันนี้ก็สแตนดาร์ดทั่วไปเจ้าดอลฟินเนี่ยราคาที่เปิดตัวมาในไทยเนี่ยไม่รวมกับค่าวอลชาร์จนะคะก็คือไม่มีแถมวอลชาร์จที่บ้านมาให้แต่จะให้สิทธิ์ในการที่คุณสามารถซื้อวอลชาร์จเพิ่มได้ในราคา 25,000 บาทนะคะจากราคาปกติ 35,000 แต่จริงๆแล้วถ้าเราวิ่งในเมืองไปกลับแบบไม่กี่10 กิโลอะไรอย่างเงี้ยจริงสัปดาห์หนึ่งชาร์จทีนึงหรือว่าจะแบบใช้ตัวชาร์จฉุกเฉินชาร์จที่บ้านมันก็ยังถือว่าพอก้มแก้มนะแล้วเขามีตัวนี้มาให้1ไฮไลท์นะคะก็คือเจ้า V2L หรือ Vehicle to Load นะคะอันนี้เนี่ยกรณีอย่างเช่นเราไปที่ off grid นะคะเช่นไปต่างจังหวัดไปป่าเขาที่ไม่มีไฟฟ้าแล้วเราต้องการใช้ไฟเนาะเช่นชาร์จไฟโน้ตบุ๊กหรือว่าเสียบปลั๊กพัดลมนะคะเพราะว่านอนเต็นท์อยู่ข้างๆรถอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะดึงไฟจากแบตเตอรี่รถเนี่ยมาใช้ได้นะคะก็คือเสียบเจ้านี่ที่ตัวช่องชาร์จของรถนะคะและอีกด้านหนึ่งก็เป็นปลั๊กพ่วงให้คุณเรียบร้อยแล้วคุณสามารถที่จะเสียบอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าได้เลยนะคะอันนี้สะดวกมากดีมากแถมมาให้ด้วยเลยนะคะฝั่งซ้ายก็จะมีตัวนี้ reflective vest นะก็คือเสื้อกั๊กสะท้อนแสงนะซึ่งตัวเนี้ยก็เป็นหนึ่งในมาตรฐานความปลอดภัยที่จริงๆแล้วรถทุกคันควรจะมีมาให้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่สะท้อนเรื่องของความใส่ใจของความปลอดภัยในการขับขี่รถจาก BYD นะคะนอกเหนือจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่ประทับใจมากนะคะก็คือ2 เรื่องนะคะเรื่องแรกก็คือแบตเตอรี่นะคะเพราะว่า BYD เนี่ยเขาเป็นโรงงานผลิตแบตเตอรี่ชั้นนำของโลกอยู่แล้วนะคะเจ้าคันนี้นะคะก็ใช้ตัวแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเบลด LFP นะคะซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่ผ่านการทดสอบแล้วนะคะว่ามีความปลอดภัยมากกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนทั่วไปและก็เรื่องที่2นะคะก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะคะฟีเจอร์ต่างๆที่เป็นเรื่องของความปลอดภัยทั้งหมดเขาจัดเต็มมาให้ตั้งแต่รุ่นนี้เลยนะคะก็คือรุ่น Standard Range นะคะไม่ได้มีการแบบแบ่งแยกว่ารุ่นตัวตั้งต้นเนี่ยมีความปลอดภัยแค่นี้พอแล้วตัวท็อปเนี่ยถึงจะจัดเต็มไม่นะคะอันนี้จัดเต็มมาให้ตั้งแต่รุ่น Standard Range เลยค่ะอันนี้ก็สะท้อนเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยที่ออกมาในรูปของการกระทำให้เราได้เห็นเลยค่ะอันนี้ก็ชอบมากโอเคเดี๋ยวอันนี้เรามีข้างล่างให้เราเปิดดูอีกนะดึงขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยก็จะมีอุปกรณ์ปะยางตัวไม้3 เหลี่ยมนะคะกรณีอุบัติเหตุฉุกเฉินที่เราจะต้องวางไม้3 เหลี่ยมนะคะอันนี้ก็มีรูปอธิบายเรียบร้อยนะว่าต้องวางระยะห่างจากรถ100 เมตรแล้วก็สูงสุด200 เมตรนะคะแล้วก็มีเจ้านี่ตอนแรกเราก็ดูมันเอาไว้ทำอะไรเจ้านี่นะคะเป็นอีกอุปกรณ์หนึ่งนะคะที่คือรถคันนี้เนี่ยแม้ว่าน้องจะเป็นตัวตั้งต้นนะคะแต่ว่าดีไซน์เขาก็ทำให้ออกมาดูดีนะจะเห็นว่าตรงบริเวณน็อตของล้อเนี่ยมีตัวปลอกคุมไว้เพื่อความสวยงามด้วยนะคะซึ่งเวลาที่เราจะเปลี่ยนยางเนี่ยมันจะต้องมีการไขที่ตัวน็อตล้อด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเจ้าเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการดึงเอาปลอกอันนี้ออกนะคะวิธีการใช้ก็ง่ายมากๆค่ะก็คือกางแล้วก็เสียบเข้าไปพอได้ยินเสียงแก๊กนะคะก็ดึงออกมาได้เลยใช้แรงน้อยมากนะอันนี้ก็เป็นตัวน็อตจริงเนี่ยเสียบปุ๊บดังแก๊กแล้วก็ดึงออกมาได้เลย
สะดวกมากนะคะนี่ก็เดี๋ยวเราเก็บเข้าที่เวลาจะใช้งานก็อยู่ที่ด้านใต้นะคะในช่องเก็บของด้านใต้นี้ที่เดียวกันกับที่เก็บอุปกรณ์ปะยางนะคะโอเคก็ถือว่าเป็นคันที่สำหรับคนที่สนใจ Eco Car ถือว่าคันนี้เป็นคันที่น่าสนใจนะคะจากการดูสเปคแล้วเนี่ยถือว่าน่าสนใจมากเดี๋ยวการขับขี่เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญวันนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางกันนะคะวันนี้เราก็จะออกเดินทางจากที่นี่นะคะมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะมุ่งหน้าสู่เชียงใหม่นั่นเองนะคะการเดินทางไกลกับรถที่เป็นไซส์ Eco Car แบบ EV แบบนี้นะคะแน่นอนว่าต้องมีการชาร์จระหว่างทางด้วยนะจากการวางแผนของเราคิดว่าน่าจะชาร์จสัก2 ครั้งแล้วก็จะได้ขับถึงเชียงใหม่ถึงที่พักแบบสบายๆนะคะมีแบตเหลือก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าการเดินทางไกลกับน้อง BYD Dolphin Standard Range เนี่ยเป็นยังไงบ้างไปเลยค่ะพอเราขึ้นมาบนรถนะครับก็เหยียบเบรกแล้วก็ปุ่ม start จะอยู่ทางนี้กดปุ่ม start ได้เลยตัวเครื่องปรับอากาศก็จะทำงานนะครับก็ตอนนี้รถ start แล้วเราเข้าเกียร์อยู่ที่บริเวณนี้นะครับโยกเอา D N แล้วก็ R กล้องให้ดูตัวกล้องนะครับเหมือนกับ Atto 3เลยแล้วก็แบบชัดดีคือแบบชัดดีมากนะครับตอนนี้เราใส่เกียร์เดินหน้านะพอกดเป็น3 มิติดูรอบคันได้เลยนะครับสะดวกมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเรากดหมุนจอเนี่ยเราจะได้กล้องเพิ่มขึ้นมาอีกช่องหนึ่งนะครับเนี่ยดูด้านข้างได้เลยดูซ้ายหรือขวาเวลาเราจอดใกล้ฟุตบาทเนี่ยก็สะดวกดีนะครับดูกล้องด้านข้างมีกล้องหน้าจริงค่อนข้างสะดวกเลยเนี่ยเช็คว่าชิดฟุตบาทหรือยังหรือชิดเกินไปไอตอนที่เวลาหมุนนะคะต้องระวังนะเพราะตรงนี้มันวางของได้ด้วยต้องไม่วางของไว้เมื่อกี้วางกระเป๋าตังค์ไว้เนี่ยครับพอหมุนจอขนาดบางๆนั้นยังชนเลยใช่ใช่ติดแล้วเนี่ยแทบจะวางของได้มือถืออาจจะได้อย่างเดียวแต่จริงๆก็คิดว่าตรงเนี้ยวางแค่เศษเหรียญก็พอนะครับยกเว้นว่าจะไม่หมุนจอใช่โอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับตอนนี้ปิดกล้องก่อนเราเริ่มออกเดินทางด้วยแบต 92% นะครับแล้วก็ระยะทางที่จะวิ่งได้ตอนนี้ขึ้นโชว์ว่า382กิโลเมตรคันนี้ถ้าชาร์จเต็ม 100% เนี่ยเลขตรงนี้มันจะขึ้นเป็น410นะครับแล้วก็ระยะทางที่เราจะเดินทางกันวันนี้650กิโลเมตรจากที่มหาลัยกรุงเทพนะครับไปที่เชียงใหม่เดินหน้าเราก็ใส่เกียร์ดีแล้วก็ปล่อยคันเร่งนะจะได้ยินเสียงจำลองเบาๆนะครับเสียงนี้ก็บางคนก็อาจจะรำคาญ ก็ออกได้เลยครับเราออกเดินทางกัน3 โมงตรงพอดีนะครับวันนี้3 โมงเย็นหรือ3 โมงเช้า3 โมงบ่าย 3เนี่ย จะไปเชียงใหม่จะออกบ่าย 3น่าจะมีเที่ยงคืนตี 1อีกแล้ว ขอแค่ไม่เกินแล้วกันเพราะคันนี้ต้องชาร์จทั้ง2 รอบนี่กะจะไปแวะชาร์จแถวไหนก็300กิโลเมตรมันคงได้สักเลยนครสวรรค์ไว้หน่อยมั้งเดี๋ยวค่อยดูอีกทีตอนนี้เรายังไม่ได้เลือกเลยนะว่าจะไปชาร์จที่จุดไหนเดี๋ยวขับไปก่อนแล้วก็กดดูไม่ได้มีการจองเลยเพราะว่าอันนี้เป็นช่วงวันหยุดนะวันเสาร์ที่ไม่ใช่วันหยุดยาวเป็นสัปดาห์หลังหยุดยาวใช่แต่ช่วงเนี้ยตั้งแต่พวก BYD Atto 3ออกมาคือจุดชาร์จก็จุดชาร์จนี่จะเต็มไปหมดนะแน่นขึ้นถ้าเทียบกับช่วงไฟฟ้ากันเยอะนะช่วงแรกๆที่เราลองทำคลิปนะเวลาเราไปถึงจอดชาร์จก็แทบจะมีอยู่คันเดียวตอนนี้ไปถึงปุ๊บก็จะ
เต็มไปด้วยรถไฟฟ้า MG BYD เยอะเลยนะครับ ก็ดีนะคะ ก็เริ่มหันมาใช้รถไฟฟ้ากันเยอะขึ้นมีเพื่อนร่วมทางเยอะขึ้นเรื่อยใช่แล้วก็จุดชาร์จเนี่ยก็เริ่มเยอะขึ้นแล้วพอรถเยอะขึ้น ตัวผู้ให้บริการเขาก็รีบตั้งสถานีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ๆอย่างอีกจุดเด่นหนึ่งต้องเรียกว่าอะไรอ่ะคือพอมาขับนะก็จะรู้สึกเลยนะว่าBYD มีสิ่งนี้ด้วยเหรอนั่นก็คือเวลาที่รถเนี่ยวิ่งด้วยความเร็วที่ต่ำนะคะมันจะมีการปล่อยเสียงออกมาค่ะเป็นเสียงแบบฟูคล้ายๆเสียงแบบเสียงรถด่วนรถไฟอะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนนี้ก็ร้องอยู่ตลอดเลยนะที่เราบอกตอนขับออกนะ ว่ามันมีเสียงนี้บางคนอาจจะรำคาญหน่อยใช่อันนี้คิดว่ามันมีประโยชน์แน่ๆในแง่ของความปลอดภัยนะคะเพราะว่าพอรถไฟฟ้าเนี่ยไม่มีเสียงเครื่องยนต์เนี่ยการวิ่งการขับรถเนี่ยในโซนชุมชนพื้นที่ที่เราใช้ความเร็วต่ำหรือแม้กระทั่งซอยในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยซอยแคบๆมันมีคนเดินมีคนเดินมีหมามีแมวอะไรเงี้ยการที่มีเสียงเตือนแบบเนี้ยมันทำให้คนเด็กหรือหมาแมวอะไรเงี้ยรู้ตัวนะคะว่ามีรถนี่นะก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุเดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างเริ่มต้นที่ตัวคอนโซลเลยนะคะอันนี้ก็เป็นดีไซน์แบบ floating center console นะคะที่ออกแบบให้บริเวณคอนโซลเนี่ยดูเหมือนล่องลอยอยู่นะคะก็จะเน้นดีไซน์เนี่ยโดยการใช้วัสดุทั้งหมด3สีนะคะตรงกลางเนี้ยก็จะเป็นวัสดุที่เป็นพลาสติกนะคะแต่ว่าทำสีให้เหมือนกับโลหะพาดจากช่องแอร์ทางซ้ายนะคะยาวไปถึงทางขวาเลยนะคะแล้วก็คอนโซลเนี่ยนอกเหนือจากความรู้สึกที่มัน floating เนี่ยก็จะมีองค์ประกอบที่มินิมอลนะคะคือมีแค่ช่องแอร์มีตัวหน้าจอทัชสกรีนนะแล้วก็มีปุ่มสำหรับคอนโทรลเกี่ยวกับรถเนี่ยอยู่อีก1แถบนะคะจบแล้วนะอันนี้ก็โอเคนะดูแบบคลีนตำแหน่งสำหรับคนขับเนี่ยก็ใช้งานไม่ยากนะเนี่ยปรับเปลี่ยนโหมดกดเปลี่ยนโหมด normal eco sport ตรงเนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆเราโยกไปนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีพวกตั้งค่า regen หรือพวกปุ่มไฟต่างๆก็กดปุ่มแอร์อยู่ตรงเนี้ยก็ใช้งานสะดวกนี่เป็นปุ่มเอาเสียงขึ้นเอาเสียงลงนะลำโพงใช่เชงเป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบให้พวกปุ่มที่ใช้ประจำบนรถไม่ต้องไปอยู่ในจอเพราะว่าบางอย่างมันง่ายตรงเนี้ยเห็นปุ๊บก็ถ่ายได้เลยนะลำโพงหรือว่าแบบปุ่มเกี่ยวกับการขับขี่ที่ต้องการใช้ก็ใช้ได้ทันทีเพราะมันอยู่ในจอที่มันไปเก็บอยู่ในหน้าต่างๆมันต้องกดมันกลายเป็นว่ามันทำให้คนขับใช่คนขับใช้ยากใช้งานได้ยากนะคะเสียเวลาต้องมาหาแล้วมันก็ทำให้ดิสแทรกด้วยนะก็คือตาต้องมามองจอไม่มองถนนอันเนี้ยแค่เหลือมาปุ๊บก็กดได้เลยหน้าจอตัวนี้ก็ให้มากว้างนะขนาดใหญ่ดี 12.8 นิ้วนะน่าจะใช่ 12.8 นิ้วสามารถที่จะโรเทตได้ด้วยนะคะจากปุ่มของทางคนขับเลยหรือตรงนี้ก็ได้นะกดตรงนี้แต่ที่เราบอกไปแล้วต้องเก็บแค่มือถือบางๆตรงนี้ซึ่งว่าอยากเก็บเลยมือถือบางมันก็น่าจะพอได้แหละเดี๋ยวลองเทสให้ดูนะอันนี้มือถือได้นะแต่ก็เหลือระยะแบบนิดนึงถ้ากระเป๋าตังค์ไม่รอดแต่นึกภาพดิกอล์ฟถ้าเราวางไว้เนี่ยแล้วโทรศัพท์ดังต้องหยิบมันก็จะหยิบยากเลยนะใช่ตรงนี้เราว่าวางเศษเหรียญใช่อาจจะเก็บพวกบัตรพวกเหรียญอะไรไว้ตรงนี้ได้บัตรเติมน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยไม่มีน้ำมันให้เติมแล้วพวกเศษเหรียญอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตรงเนี้ยไอ้เส้นเงานี่นะก็ข้อเสียอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเราขับช่วงกลางวันแดดแรงๆอ่ะมันก็สะท้อนเข้าตาคนขับอยู่เหมือนกันนะจริงๆมันก็ไม่ใช่แค่คนขับหรอกคนนั่งก็เหมือนกันถ้าแดดแรงๆมันก็สะท้อนเข้าตาก็มีมุมที่สะท้อนเข้ามาบ้างเหมือนกันตำแหน่งของแอร์นะคะคันนี้เนี่ยจะมีแอร์เฉพาะด้านหน้าห้องโดยสารเลยนะก็จะมีทั้งหมด4จุดนะคะ2จุดเนี่ยสำหรับคนขับแล้วก็2จุดเนี่ยสำหรับด้านข้างที่นั่งคนขับนะคะคันนี้นี่ไม่มีช่องแอร์ตรงด้านตรงนี้นะคะตรงคอนโซลกลางตรงนี้ไม่มีนะเพราะฉะนั้นผู้โดยสารด้านหลังนี่ก็ต้องพึ่งแอร์จากด้านหน้าเหมือนกันถ้าด้านหลังรู้สึกว่าไม่ค่อยเย็นก็อาจจะต้องมาปรับคู่กลางนี้นะครับให้มันเป่าข้ามไปประมาณเนี้ยอย่างคันนี้ยังดีว่าตัวสแตนดาร์ดเนี่ยหลังคาเป็นหลังคาทึบนะช่วงกลางวันอย่างเช่นวันนี้ที่เราขับมาอุณหภูมิที่โชว์ข้างนอกนี่คือ39องศานะครับช่วงที่แดดแรงๆก็ยังรู้สึกว่าข้างหลังนี่มันน่าจะร้อนแน่ๆเลยถ้าเป็นคัน extended นะถ้าเป็นกระจกเนี่ยข้างหลังน่าจะรู้สึกร้อนอ่ะพูดถึงเพราะว่ามันไม่ได้มีแอร์จากตรงกลางช่วยแล้วต้องเปิดแอร์จากข้างหน้าไปใช่เพราะว่าขนาดคันนี้เองยังรู้สึกเลยว่าถ้าแดดร้อนเนี่ยแอร์ก็สู้อุณหภูมิข้างนอกยากอยู่เหมือนกันนะใช่แต่ถ้านั่งกัน2คนด้านหน้าเนี่ยวันนี้ตอนกลางวันแอร์ก็ถือว่าทำงานได้โอเคนะคะใช่ถือว่าโอเคเพราะเราตั้งไว้19-20องศาเนี่ยสู้กับ39ตั้งไว้ต่ำๆเลยนะใช่แต่ตอนที่นั่งมาก็ไม่รู้สึกว่าแอร์มันเย็นขนาด19-20เนอะใช่ใช่ก็ถือว่าเย็นสบายแล้วก็ดีไซน์ของตำแหน่งของตัวช่องแอร์เนี่ยสำหรับเชงกับก๊อฟที่เป็นหนุ่มสาวไซส์มินิก็รู้สึกว่าตำแหน่งถือว่าโอเคนะคะแอร์มันจะเป่ามาบริเวณหน้าแล้วก็รู้สึกว่าเย็นดีแต่ว่าไม่เป่าตาก็คือไม่รำคาญนะแล้วก็ดีไซน์ของแอร์เป็นกลมๆแบบนี้เนี่ยการปรับมุมของแอร์เนี่ยสามารถปรับได้แบบจากทุกมุมเลยนะคะทุกทิศเลยซึ่งอันนี้ก็มีข้อดีนะสามารถปรับให้มันเหมาะกับเราเนี่ยเหมาะกับตำแหน่งที่เรานั่งแล้วสบายได้ง่ายนะคะจะไม่เหมือนแอร์รุ่นของรถคันอื่นนะที่บางทีมันจะปรับได้แค่ซ้ายขวาบนล่างอันนี้ปรับได้ทุกทิศเลยแล้วก็มีตำแหน่งรูลำโพงตรงนี้ด้วยข้างคนขับจะพูดถึงไอ้ตำแหน่งรูลำโพงเมื่อกี้ตอนที่ไม่ได้คาดเข็มขัดมันดันเตือนอยู่แค่ฝั่งคนขับนะใช่เนี่ยเดี๋ยวชุดสาธิตนะคะเดี๋ยวเชงจะถอดเข็มขัดชั่วคราวเนี่ยมันดังอยู่นี่แต่ตรงนั้นไม่มีเสียงลำโพงฝั่งที่นั่งเชงไม่ร้องนะตลกดีเหมือนเราเตือนคนขับให้คนขับเตือนคนที่เหลือในรถมั้งแต่มันก็ได้ยินทั่วรถแหละใช่โอเคมาดูที่บริเวณตรงกลางนะคะก็มีที่เก็บของเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยแม้ว่าเป็นรถ compact size แต่เขาออกแบบช่องเก็บของให้มีหลายที่เลยนะเริ่มจากเมื่อกี้ที่เราวางเศษเหรียญได้นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีช่องสำหรับเก็บของอีก1ช่องก็เป็นช่องตื้นๆนะคะขนาดประมาณแบบสี่เหลี่ยมเกือบจัตุรัสก็ลึกประมาณนี้สามารถใส่พวกกระเป๋าตังค์ได้นะคะแล้วก็มีพวกรูช่องชาร์จนะคะช่อง12 โวลต์ช่อง Type C แล้วก็ช่องใส่ตัวการ์ดด้วยนะก๊อฟใช่หรือซิมใส่ไมโคร SD การ์ดไมโคร SD การ์ดเนาะแล้วก็ช่องใส่ชาร์จ USB นะคะอันนี้ก็ถ้าชาร์จพร้อมกัน2คนก็คนหนึ่งใช้ USB-C คนหนึ่งใช้ USB ได้แล้วก็มีตัวช่องวางแก้วให้นะคะก็มี2ช่องแต่ไซส์เนี่ยถือว่าค่อนข้างเล็กนะเมื่อเทียบกับรถคันอื่นอย่างสมมติวางขวดน้ำเนี่ยวางได้2ขวดนะแต่ถ้าวันนี้เราซื้อแบบเป็นพวกแก้วชานมไข่มุกไซส์ใหญ่2อันนี่เบียดกันแน่ๆเลยช่องมันเล็กมากเล็กแล้วมันชิดกันอ่ะมันเลยทำให้ถ้าแก้วมันมีความแบบป้านขึ้นมาด้านบนเนี่ยแล้วใหญ่เนี่ยใส่ไม่ได้นะ2อันพร้อมกันแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีบริเวณปุ่มสำหรับกดอันนี้ออโต้โฮอันนี้เบรกมือไฟฟ้าแล้วก็อันนี้ตัว
traction control ค่ะแล้วก็อีกช่องที่เชงชอบนะอันนี้คือช่องสำหรับใส่มือถือจ้าใส่อย่างเงี้ยคือยังไงมันมีความแบบเป็นสโลปลาดเอียงลงไปด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นนะมือถือเรามันจะเนี่ยไม่หล่นออกมาแน่นอนนะคะแล้วก็หยิบง่ายด้วยสำหรับรุ่น standard range เนี่ยตรงเนี้ยจะไม่มีที่ wireless charge ให้นะคะก็คือวางไว้ได้เฉยๆหรือถ้าชาร์จอยู่เช่นว่าก็วางแบบนี้ไงแล้วก็ต่อสายเข้าไปเสียบนะด้านใต้นี้ก็วางเก็บของได้อีกนะตรงนี้ก็สามารถวางของได้พอสมควรเดี๋ยวเชงลองเอาขวดน้ำวางให้ดูก็เหลือๆนะแล้วก็ออกแบบให้ของที่วางอ่ะมันจะต้องไม่กลิ้งตกซ้ายขวาแน่ๆนะคะอันนี้ก็ดีไซน์มาดีที่เก็บของตรง glove box นะคะก็ตรงบริเวณข้างคนขับอันนี้ก็ใช้ระบบแมนนวลกดดึงออกมานะคะตัวนี้ก็เก็บของได้ประมาณนึงไม่เล็กไม่ใหญ่แล้วก็ด้านข้างคนขับนะคะนี่ก็สามารถวางขวดน้ำขนาด600 ml อะไรเงี้ยสบายๆนะคะแล้วก็ยังมีที่เหลือเรียกได้ว่าแม้ว่าจะเป็นรถคอมแพคเนี่ยก็สามารถดีไซน์ให้มีที่เก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะมีพวกที่เก็บของเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดใช่มาดูด้านบนกันบ้างค่ะด้านบนตรงนี้ก็มีไฟส่องสว่างนะคะเป็นระบบทัชสกรีนแต่ที่ตัวไฟนะคะก็จะติดเลยไฟสีขาวนะคะเชื่อว่าโอเคเลยนะมันแสงมันไม่ค่อยหลอกตาเท่าไหร่ตัวไฟในกล้องเนี่ยจะออกไฟออกไปทางเหลืองวอมๆนะแต่ว่าของจริงเนี่ยมันจะเป็นโทนขาวออกม่วงกว่าในกล้องนะคะแล้วก็ตัวกระจกบังแดดด้านหลังก็มีกระจกนะคะตามปกติเลยแล้วก็มีไฟตัวไฟก็จะออกไปทางขาวนะคะออกวอร์มนิดเดียวนะคะของจริงเนี่ยจะขาวกว่าที่เห็นในจอนะคะไอ้นี่มันเป็นเส้นๆด้วยอะกล่องอันนี้มันคืออะไรอะเส้นคือในเนี้ยมันจะมีพวกกล้องหรือเซ็นเซอร์อยู่ไงก็อาจจะให้มันระบายความร้อนได้มั้งก็เลยเป็นรูไม่เป็นพลาสติกทึบไปเลยไงดีไซน์ให้มันแบบเป็นเส้นระแนงระบายก็คือมันอยู่ใต้กระจกอะถ้าเกิดมันเป็นพลาสติกทึบๆอะมันก็น่าจะทำให้ความร้อนสะสมนะก็ทำเป็นรูๆไว้เพราะมันมีพวกกล้องอยู่ข้างในอีกทีมันร้อนมากก็อาจจะเสียเร็วได้โอเคข้างหลังก็มีไฟห้องโดยสารเหมือนกันนะคันนี้เฮ้ยถือว่าโอเคเลยนะน่าจะเป็นคันในราคาแบบนี้มันจะไม่ให้ไฟด้านหลังมาน่าจะเป็นทัชสกรีนเหมือนกันละมั้งดูใช่ไหมลักษณะแล้วไปดูสิจะกดถึงไหมใช่ทัชสกรีนด้วยค่ะใช้งานง่ายแล้วก็ดูมินิมอลดีนะแบบไม่เยอะอะสว่างไหมใช่ไหมก็ดูสว่างอยู่แล้วเดี๋ยวยังไงเราจะให้ดูช่วงหลังจากที่มืดแล้วเนี่ยจะให้ดูระบบส่องสว่างภายในรถแล้วก็ตัวไฟหน้าด้วยนะคะอีกทีหนึ่งแล้วก็สำหรับเรื่องเบาะนะครับคันนี้เป็นเบาะแบบปรับแมนนวลทั้งหมดนะครับเลื่อนหน้าหลังปรับเอียงหรือยกเบาะให้สูงขึ้นเนี่ยก็จะเป็นแมนนวลทั้งหมดเลยก็นั่งสบายดีนะครับเนี่ยขับมา200กิโลก็ยังไม่รู้สึกว่านั่งไม่เมื่อยล้าสักเท่าไหร่นะตอนนี้แค่200ยังเหลืออีกประมาณ400 เดี๋ยวมาดูนะว่ามันเป็นไงบ้างนะแต่ข้อดีนะที่เอาจริงๆเวลาผมใช้เนี่ยรถที่เป็นเบาะไฟฟ้ากับเบาะที่ปรับด้วยแมนนวลนะแมนนวลเนี่ยถ้าเกิดเราจอดรถแล้วเราอยากนอนอ่ะคือเราสามารถดึงปึ๊กแล้วก็เอียงลงไปได้แบบรวดเร็วเลยอ่ะใช่แต่ถ้าเป็นไฟฟ้านะตึดค่อยๆลงมันแบบรู้สึกช้าแต่มันมีข้อดีของมันตรงที่ถ้ารถคันนั้นอ่ะขับกันหลายคนนะมันแล้วรถที่มันสามารถเมมโมรี่ได้โอเคมันก็ใครที่ปรับตำแหน่งไว้แบบเป็นตำแหน่งที่มันพอดีแล้วอ่ะมันก็ง่ายต่อการกลับมาที่เมมโมรี่จุดเดิมนะใช่ถ้าขับกันหลายคนด้วยเนาะกดปุ๊บก็เซตติ้งก็กลับมาใช่ไม่งั้นก็แบบกว่าจะหาตำแหน่งเดิมได้ปรับระยะด้วยเอนด้วยความสูง
าะเนี่ยค่ะก็จะเห็นว่าบริเวณที่รองศีรษะหรือ headrest เนี่ยก็จะเป็นแบบฟิกซ์มาเลยนะคะปรับไม่ได้ แต่ว่ารุ่นนี้ก็ถือว่าไม่ได้ดันศีรษะไปข้างหน้ามากเท่ากับรุ่น Atto 3 เนาะ ไม่รู้ว่ามันองศาเท่ากันไหมแต่คันเนี้ยมันไม่รู้สึกว่าดันมาข้างหน้าใช่แล้วก็มีรูอยู่ตรงนี้ด้วยครับไอ้รูตรงเนี้ยดีนะว่าคันเนี้ยเรานั่งแล้วอ่ะมันพ้นนะใช่ทั้งที่เบาะทรงสปอร์ตแล้วดูเหมือนใหญ่แต่มีคันหนึ่งที่เราเคยขับอะตัว BMW iX เนี่ยเรานั่งแล้วอันนั้นมันเบาะมันใหญ่อลังการกว่าหัวเราอะอยู่ตรงบริเวณช่องเนี้ยแล้วมันดันมีพลาสติกอะโผล่มาอยู่ข้างหน้าด้วยพอนั่งแล้วหัวเราก็ไปกระแทกแต่คันเนี้ยถ้าจับข้างหลังเนี่ยก็เป็นเหมือนพลาสติกเหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่าขึ้นมาถึงข้างหน้าตรงนี้ยังเป็นตัวหนังอยู่อะใช่อันนี้ก็เลยรู้สึกว่าโอเคดีจริงมองจากด้านหลังก็คือสวยดีแล้วก็ไม่มีโลหะด้านหน้าเป็นกรอบอะไรเงี้ยแบบ iX ซึ่งสวยนะแต่พอนั่งจริงอะถ้าสรีระไม่เราแบบหัวมาโดนตรงนี้พอดีนี่ก็นั่งไม่สบายแล้วเนี่ยเหมือนหมายถึงคัน iX นะหัวกระแทกพลาสติกอยู่เนี่ยใช่แต่คันนี้ไม่มีนะด้านหน้าโอเคแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ที่เชงรู้สึกประทับใจนะคะก็คือเจ้าตัวเบาะหนังอันนี้มันเป็นเบาะหนังแบบวีแกนนะคะก็คือเป็นเบาะหนังที่วัสดุไม่ได้ทำจากสัตว์นะคะไม่รบกวนแล้วก็ไม่ทำร้ายสัตว์ด้วยนะคะมาในรถอีโคคาร์แบบนี้ก็ถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะเป็นแบบวิสัยทัศน์ที่ดีที่นำไปสู่เรื่องของการใช้วัตถุดิบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นในราคารถที่เป็นมิตรกับผู้ใช้ด้วยเจ๋งมาก BYD เราพูดถึงเรื่องระบบช่วยเหลือแล้วระบบความปลอดภัยต่างๆนะอย่างคันเนี้ยให้มาแบบเต็มมากๆนะแม้แต่กระจกมองข้างอันนี้เป็นแบบรถกึ่งเป็นแบบซิตี้คาร์หรือแบบไม่รู้ว่าเรียกว่าอีโคได้หรือเปล่าแต่ให้แม้กระทั่งบายสปอร์ตด้านกระจกด้านข้างมาทั้งสองข้างด้วยนะครับจากเรื่องความปลอดภัยนี่จัดเต็มมาให้เลยจัดเต็มเลยทั้งระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนหรืออะไรต่างๆนะอย่างเช่นคันเนี้ยที่ใช้งานมานะครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยแล้วมันด้านหลังเนี่ยมีรถอยู่ในจุดอับเนี่ยนอกจากไฟที่โชว์บริเวณกระจกมองด้านข้างแล้วนะครับที่จอเราเนี่ยมันก็จะมีโชว์บอกด้วยแต่ตอนนี้มันเดี๋ยวไม่แน่ใจว่าถ้าช่วงที่ขับผ่านโอเคมันขึ้นเป็นแดงๆนะครับคือถ้าเราขับออกไปในตอนที่ไฟแดงๆมันโชว์อยู่เนี่ยพวงมาลัยมันจะดึงกลับเลยนะครับเพิ่งเจอกับคันนี้เหมือนกันคือถ้าจังหวะที่มันดึงกลับส่วนใหญ่เราจะเจอในกรณีที่เราเลี้ยวข้ามเลนแล้วเราไม่เปิดไฟเนี่ยรถมันจะดึงกลับมาแล้วก็ร้องเตือนแต่คันเนี้ยวันนี้ที่ใช้เนี่ยมีจังหวะที่ผมเปิดไฟเลี้ยวอยู่ปุ๊บแต่ไฟบายสปอตเตือนว่ามีรถอยู่ในจุดอับแล้วเรายังคงพยายามเลี้ยวไปอยู่ตัวรถมันดึงเรากลับเลยนะครับมันจะดึงกลับมานิดนึงแต่ว่าเราดูในกระจกมันพ้นอยู่แล้วแหละเนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ยอันนี้มันไม่เตือนมันเลยได้แต่ว่าถ้าไฟบายสปอตยังคงติดอยู่แล้วเราเปลี่ยนเลนนะครับตัวพวงมาลัยมันจะดึงเรากลับมานิดนึงก็ถือว่าดีนะแต่ว่าในส่วนของตัว Adaptive Cruise Control ครับยังทำได้ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งครับก็คือเราเปิดเพื่อให้ตัว Adaptive Cruise Control ทำงานนะครับแต่ว่าถ้าจะฝากความหวังไว้คล้ายๆกับพวก Tesla นี้น่าจะยากหน่อยเพราะว่ารถน่ะมันมีระบบช่วยขับก็จริงนะครับแต่ว่ามันบางทีเหมือนไม่ควบคุมให้ตัวรถอยู่ในเลนสักเท่าไหร่พอวิ่งไปเนี่ยรถเรามันไปใกล้เส้นแล้วถึงมันจะดันเรากลับมาที่เลนกลางแล้วก็อย่างเมื่อกี้ผมปล่อยมือประมาณน่าจะสัก 10-15 วินาทีมันเลยเตือนให้เรากลับมาจับพวงมาลัยนะนี่ถ้าเป็นรุ่นอื่นที่เราเคยเจอมันจะเตือนเร็วกว่านี้นะจะไม่รอมาสัก10 วิป่ะก็น่าจะใกล้ๆกันนะเพราะว่า10นี่ก็ไม่ได้นานมากใช่แต่ว่าถ้าเป็นช่วงที่เข้าโค้งแล้วเราเปิด Adaptive Cruise Control นะครับหากเราไม่จับพวงมาลัยเนี่ยมันจะวิ่งไปแบบแทบจะชนเส้นแล้วถึงมันจะหักน่าจะอาการคล้ายๆ MG4 เลยไหมที่แบบพอเราเปิดตัว Adaptive Cruise Control เนี่ยแล้วก็ช่วยควบคุมพวงมาลัยนะมันจะเวียงพอเข้าไปช่วงโค้งเดี๋ยวไว้ถ้ามีโค้งแล้วลองให้ดูได้เดี๋ยวจะลองนะโอเค
สำหรับช่วงล่างของคันนี้นะครับที่เนี่ยเวลาเราขับผ่านช่วงที่เป็นถนนขรุขระนะก็รู้สึกว่ามันไม่แข็งกระด้างจนเกินไปแล้วก็ไม่ตึงตังนะทั้งที่เป็นรถคันเล็กแต่ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะว่าแบบคันเนี้ยเป็นรถเล็กก็จริงแต่ว่าน้ำหนักเนี่ย 1.5 ตันเลยคือมันได้ตัวน้ำหนักแบตเตอรี่เนี่ยมาถ่วงรถนะครับแล้วก็ไอ้ส่วนเนี้ยเราก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาทำมายังไงคือเวลาที่มันตกหลุมปกติเท่าที่เคยขับรถเล็กๆมันจะตึ้งแต่คันเนี้ยมันตกแบบตึบมันหนึบใช่มันเสียงมันคล้ายๆพวกรถใหญ่ๆอย่างเช่นพวกอาจจะเป็น Accord อะไรพวกนั้นเลยนะเวลาตกหลุมถ้าเป็นรถเล็กแต่ก่อนที่เคยขับเนี่ยตึงอันนี้มันเสียงนุ่มแบบตึบให้ความรู้สึกแบบกระชับดีแล้วก็ไม่ตึงตังแบบกระแทกกระทันจริงแล้วก็ไม่นุ่มย้วยด้วยนะสิ่งนี้เราก็ชอบนะเพราะว่านุ่มย้วยไปก็ไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวช่วงสักลำปางอะไรพวกนั้นไปเชียงใหม่มันก็จะมีพวกทั้งขึ้นเนินแล้วก็เข้าโค้งนะครับคือตอนที่ขับตัว BYD Atto 3ไปตากมันจะโค้งเยอะช่วงที่เราขับจากตัวเมืองตากไปแม่สอดนะครับคือโค้งเยอะจนเหมือนจะมีอาการมึนนิดน่าจะเพราะอาการโครงของรถนิดนึงนะครับแต่คันนี้เรารู้สึกว่ามันไม่ได้นุ่มมากขนาดนั้นนะแบบกำลังดีเลยจริงๆสไตล์นี้ก็ใช้ได้อยู่นะน่าสนใจใช่คือขับวันนี้มันทั้งที่รถคันนี้ประมาณแจ๊สนะแต่ว่าแบบว่ารูปทรงประมาณแจ๊สน้ำหนักประมาณแอคคอร์ดอะไรเงี้ยป่ะใช่น้ำหนักประมาณแอคคอร์ดแจ๊สนี่มันประมาณ 1.1 ตันนะแต่คันนี้ 1.5 นี่นะครับเราเล็งแซงก็โอเคนะเรื่องเมื่อกี้เราก็เร่งแซงสบายๆใช่ไหมแม้ว่าจะมีแรงม้า95แรงม้าใช่ครับก็คือถ้าเราขับอยู่ที่ความเร็วหนึ่งแล้วเนี่ยประมาณ60-80เราเร่งแซง80ถึง120ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ถึงกับช้าเกินไปนะนี่อยู่ที่โหมด normal แล้วเมื่อกี้มีต้องเร่งแซงด้วยนะก็ถือว่าที่ให้มาเพียงพอนะใช่นี่เราขับต่างจังหวัดก็ไม่ได้เพราะพอเราขับจริงมันก็ไม่ค่อยได้ขับเกิน120บ่อยสักเท่าไหร่นะจริงกองเยอะด้วยคันนี้เขาฟิกสปีดลิมิตอะค่ะมาที่170กิโลเมตรต่อชั่วโมงจริงๆเยอะกว่าบางรุ่นด้วยนะ160นะเหรอในข้อมูลในเว็บมัน170เดี๋ยวขอเช็คอีกทีใช่แต่รู้สึกว่าขับจริงน่าจะอยู่ประมาณ150ปลายๆแล้วก็มีจังหวะหนึ่งที่รถโล่งๆลองพยายามเหยียบคันเร่งสุดดูนะครับสักความเร็วประมาณ130ขึ้นไปเนี่ยมันจะถึงแม้เราจะกดโหมดสปอร์ตแล้วก็เหยียบสุดนะครับมันจะค่อยๆไล่ขึ้นไปก็ไม่ถึงกับช้ามากนะแต่ว่ามันจะไม่เหมือนกับพวกค่อยๆทำความเร็วขึ้นไปแล้วใช่ไหมใช่มันจะไม่เร็วมากเหมือนพวก Atto 3หรือพวก MG EP พวกนั้นมันแรงใช่แรงสเปคตัวมอเตอร์มันเยอะกว่าอยู่แล้วด้วยคือเราเหยียบแป๊บเดียวมันจะขึ้นไปถึงปลายได้เร็วแต่สำหรับตัว BYD Dolphin Standard คันนี้นะครับอาจจะต้องรอนิดนึงมันจะขึ้นช้านิดนึงแต่ว่าก็ขึ้นได้นะครับให้เวลาน้องนิดนึงใช่เดี๋ยวเราลองเปิดตอนนี้เปิด Adaptive Cruise Control นะครับข้างหน้าไฟแดงพอดีเดี๋ยวดูว่าการชะลอแล้วก็เบรกเนี่ยมันจะสมูทหรือเปล่านะเท้านี่รอไว้ที่เบรกแล้วโอเคอาจจะมีแบบว่าเหมือนเบรกแรงนิดนึงเมื่อกี้อันนี้ไม่ได้จับพวงมาลัยนะมันเลยเตือนก็โอเคอยู่นะพอได้อยู่แต่ว่าจังหวะตอนแรกที่ลดความเร็วเนี่ยค่อนข้างลดหวบมานิดนึงนะให้ความรู้สึกก็แบบเหมือนรีบเหยียบเบรกนิดนึงพอ stop and go ด้วยนะนี่เมื่อกี้ยังไม่ได้แตะทั้งเบรกแล้วก็ยังไม่ได้แตะคันเร่งคือมันหยุดจนหยุดนิ่งแล้วเมื่อกี้รถคันนั้นมันออกขวาไปค่ะรถก็ไหลต่อให้เลยนะครับไม่ต้องเหยียบคันเร่งเองใช่ไหมใช่ก็สะดวกขับในเมืองก็น่าจะสะดวกดีแต่พูดถึงจริงๆจอของคนขับนี่น่าจะใหญ่กว่านี้อีกสักนิดนึงนะน้องนะใช่อันนี้ทั้งใน Atto 3แล้วก็คันนี้น่าไม่แน่ใจว่ามันเท่ากันเลยหรือเปล่ารู้สึกว่ามันเล็กๆไปหน่อย
อันนี้เช็งว่าใหญ่กว่านี้ได้อีกนิดนึงว่าเทียบกับจอทัชสกรีนข้างๆนี่แบบ เดี๋ยวเนี่ย ไซส์stop and go นะครับนี่คือเท้าแค่รออยู่ใกล้ๆตรงเบรกกับตัวคันเร่งนะแต่ว่ายังไม่ได้ไปแตะมันเลยตั้งแต่รถหยุดละก็ถ้าขับในเมืองก็คงแบบช่วยให้เราสะดวกสบายขึ้นเยอะนะใช่แต่อาจจะต้องปิดพวกคือตั้งแต่พวกรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆที่คนได้ใช้กันเยอะอาจจะมีปัญหากับพวกระบบช่วยเบรกนะบางทีคือมันอาจจะมีขับในซอยเล็กๆอาจจะมีคนเดินมาใกล้ๆด้านหน้าหรืออาจจะเป็นมอไซค์อ่ะถ้าเราไม่ปิดไว้มันจะมีจังหวะที่มันช่วยเราเบรกแล้วรถมันไม่รู้มันกระทันหันน่ะถ้าไม่มีคันข้างหลังเข้ามาก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้ามีคันหลังขับใกล้ๆแล้วเขาเบรกไม่ทันก็อาจจะกลายเป็นแบบว่าข้อเสียเลยนะไอ้ระบบช่วยเบรกเนี่ยอ๋อเข้าใจก็เราก็อาจจะปิดมันไว้ก่อนก็ได้นะระบบช่วยเบรกใช่ตัวระบบช่วยเบรกเนี่ยเห็นอะไรนะอ๋อหมายถึงว่าเห็นในกลุ่มนะบางคนเขาก็จะบ่นกันว่าไอ้ขับไปเนี่ยแล้วมันเบรกกระทันหันน่ะก็โชคดีที่ว่าไม่มีรถตามหลังมานะค่ะระบบช่วยเบรกก็ช่วยให้มั่นใจว่าด้านหน้าไม่ชน ด้านท้ายนี่ก็ลุ้นเหมือนก็เห็นหลายคนนะก็ช่วยเบรกแล้วก็คันหลังก็บวกเข้ามาจริงเดี๋ยวจะลองเร่งแซงดูนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ในโหมด Eco เดี๋ยวจะลองดูถ้าเราเหยียบสุดก็ขึ้นมาก็จะขึ้นช้าหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่าพอได้นะถ้าไม่ได้แบบรีบมากทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูในโหมด normal ตอนนี้เราอยู่ที่โหมด normal นะครับเราจะลองเร่งแซงดูก็ความรู้สึกก็จะต่างกับรถที่เป็นรถน้ำมันนิดนึงนะครับเทียบกันกับพวกรถอีโคคาร์คือด้วยคันนี้นี่คือไม่ได้แรงมากนะครับแต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับการเร่งแซงทีนี้พอมันอยู่ที่ความเร็วประมาณ100ขึ้นมาแล้วเนี่ยถ้าเร่งไปต่อเนี่ยก็จะมาไวเลยนะครับเนี่ย120 130และตอนนี้อยู่ในโหมดสปอร์ตนะครับที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวจะลองกดสุดดูนะครับว่าความเร็วมันจะขึ้นได้เร็วขนาดไหนก็ต้องรอสักหน่อยนะครับสำหรับคันนี้คือช่วงที่80ขึ้น120ถึงแม้เมื่อกี้เราจะแบบเหยียบคันเร่งลงไปจนสุดแล้วนะก็ยังมันจะค่อยๆขึ้นมาจะไม่เหมือนพวกรถไฟฟ้าคันอื่นๆอย่างเช่นออร่าเนี่ยพวกนั้นมันสเปคเขาจะแรงกว่านะครับเวลาที่เราเปลี่ยนจากรถน้ำมันแล้วมาลองคันนั้นอ่ะจะรู้สึกชัดเจนในความแตกต่างของอัตราเร่งลองดูใหม่นะครับสักแถว120แล้วเนี่ยโอเคถ้า120เราเหยียบสุดเลยนะครับจะค่อยๆไล่ขึ้นไปโหแต่ช่วงล่างถือว่าโอเคเลยนะนี่ความเร็วขนาดนี้มันยังไม่รู้สึกวิวอะโหจริงนิ่งอยู่ทำได้ดีมากถือว่าทำได้นิ่งนะโอ้ความเร็วสุดที่157เมื่อกี้ใช่มันหยุดเลยแต่ว่ารถนิ่งกว่าที่คิดไว้นะปกติอะจริงถ้าเป็นรถเล็กนะขับมันจะแบบรู้สึกวิวแล้วแต่ลืมไปส่วนหนึ่งน่าจะแบบได้ประโยชน์มาจากน้ำหนักของแบตเตอรี่ที่มันช่วยกดไว้อะค่ะเมื่อกี้เพิ่งลองดูจริงๆนะช่วงล่างทำได้ดีนิ่งกว่าที่คิดไว้ประทับใจ แต่ว่าอาจจะต้องใจเย็นนิดนึงนะมันค่อยๆขึ้นแต่ก็ทำได้ไม่ยากไงคือถ้าเป็น
ซิตี้คาร์หรืออีโคคาร์บางคันนะช่วงที่พ้นประมาณ130ขึ้นไปแล้วอ่ะอาจจะต้องลุ้นกว่านี้แบบเค้นให้มันขึ้นนี่มันก็ขึ้นแต่มันจะขึ้นแบบปื๊ดไปแน่นอนแต่ว่าช้าหน่อยนิดนึงไปแน่นอนพี่รอหน่อยค่อยๆไต่แต่มีกำลังนะมีแรงไม่ได้รู้สึกว่าต้องเค้นแบบโอ้ออกมาเค้นหรือเปล่าไม่รู้แต่เมื่อกี้เหยียบมิดไว้ เหยียบสุดแล้ว เดี๋ยวตรงนี้เราจะลองตัวระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนนะครับว่าอาการเนี่ยมันเป็นยังไงจะลองสมมติว่ารถมันกินซ้ายไปหน่อยมันก็จะช่วยดึงกลับเข้ามานะครับเป็นอย่างนี้ตอนนี้ข้างหน้าเราเว้นระยะห่างกับรถข้างหน้าไว้ไกลเลยนะครับแล้วก็ขับอยู่ที่70กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเดี๋ยวลองดูนะครับถ้าสมมติเราปล่อยมือไว้เนี่ยที่10-15 วิแล้วรถมันเตือนแล้วเราไม่จับมันจะเป็นยังไงตอนนี้ข้างหลังไม่มีรถตามมานะเกิดอะไรขึ้นครับเอ้าก็ไม่มีอะไรนะมันก็เลิกเตือนแต่ว่าเมื่อกี้ระบบช่วยรักษาให้อยู่ในเลนก็ยังทำงานนะพอรถไปเหยียบเส้นเลนตรงกลางรถมันก็เหวี่ยงกลับไปหาเส้นเลนทางซ้ายแล้วมันก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแปลกดีตอนนี้เรากำลังจะถึงปั๊มบางจากที่คลองขลุงแล้วนะครับก็ดูจากระยะทางแล้วก็แบตที่เหลือตอนนี้แบตเหลือ 12% แล้วก็ระยะทางเหลืออีก47กิโลก็เลยวางแผนว่าจะแวะปั๊มนี้แล้วกันเพราะมันมีร้านอาหารที่อร่อยเนี่ยอยู่ข้างๆปั๊มพอดีเลยแล้วก็เมื่อกี้ตอนที่เราดูนะมันว่างอยู่แต่ว่าตอนนี้มีรถมาชาร์จแล้วคันหนึ่งหวังว่าจะเหลือให้เราอีกสักอันนึงนะครับพอเราชาร์จแล้วก็ไปกินข้าวเหลือ1ช่องพอดีเลยเดี๋ยวมาดูตัวระยะทางนะครับที่เราวิ่งมาวันนี้จากที่มหาลัยกรุงเทพเนี่ยตอนนี้เราวิ่งมา273กิโลแล้วก็แบตตอนนั้นมี 92% นะครับบอกว่าจะวิ่งได้อีก380กิโลเนี่ยแต่พอวิ่งจริง273กิโลเหลือแบตอีกเหลือระยะทางวิ่งได้อีก47กิโลถ้าเอามารวมกันจริงๆก็น่า47เนี่ยมันวิ่งได้ไม่ถึงแน่ๆเอามารวมกันคิดว่าวิ่งได้สัก300กิโลจากแบต 92% นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราชาร์จเต็ม100เลยเนี่ยก็อยู่แถวๆ320 300ถึง350นี่นะครับเพราะว่าช่วงที่ขับมาก็อาจจะมีลองกดโหมดสปอร์ตอะไรพวกนี้ดูบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เราเข้าเกียร์ P สำหรับคันนี้นะครับสรุปตัวอัตราการใช้พลังงานเนี่ยมันจะโชว์ขึ้นมาก็ต่อเมื่อเรากดปุ่มดับเครื่องนะครับมันไม่มีให้เราดูที่หน้าจอเนี่ยมันดูได้แต่กราฟเดี๋ยวลองกดตรง Energy ดูเนี่ยมันดูได้แต่เป็นแบบกราฟนะครับเนี่ยค่าเฉลี่ยอยู่ที่ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 13.4 กิโลวัตต์อาวต่อ100กิโลเมตรเดี๋ยวลองกดปุ่มหยุดให้ดูนะครับกดปุ่มดับเครื่องนะครับปึ๊บขึ้นมาวิ่ง271กิโลแล้วก็ใช้พลังงานไปทั้งหมด 35.7 กิโลวัตต์อาวมันจะขึ้นโชว์แค่ตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวก็ดับไปเดี๋ยวต้องมาลุ้นด้วยนะครับว่ามันใช้งานได้หรือเปล่าบางทีขึ้นว่าใช้ได้เงี้ยเสียบจริงก็ใช้ไม่ได้แต่เท่าที่ขับมาวันนี้นะครับเราไม่ได้มาทางเหนือประมาณน่าจะ 3-4 เดือนแล้วอ่ะพวกปั๊มปตท.เปิดให้ใช้งานขึ้นมาอีกหลายปั๊มเลยนะครับก็เลยไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่แล้วก็วันเนี้ยไม่ได้จองมาสักสถานีเลยรอลุ้นแต่จริงๆแล้วส่วนใหญ่
ของ PA เนี่ยจะชาร์จได้นะครับ จะว่าไปที่ตัวหัวชาร์จเนี่ยไม่ได้มี เอาคันนี้ไม่มีไฟบอก ใช่ นะ ไม่มีไฟสเตตัสบอกเลยนะคะ ที่ตัวช่องชาร์จ ช่องชาร์จไม่ใช่หัวชาร์จ ที่หัวชาร์จจะไม่มีต้อง ช่องชาร์จ ต้องด้านข้างช่องชาร์จ แต่ว่าตรงเนี้ย โอ้ชาร์จได้ละ ได้แล้ว เราดูถ้าเป็นกล่องนี้เราดูที่ตู้มันไม่รอไม่นานเท่ากับของปตทนะแป๊บเดียวมันก็ขึ้นเปอร์เซ็นต์ละแล้วก็ตอนนี้ไฟเข้าอยู่ที่ 44 กิโลวัตต์นะครับเพราะว่าสเปคตู้เนี่ยอยู่ที่ 50 ตอนนี้มันวิ่งอยู่ที่ 44 ก็ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวชาร์จไปมันอาจจะเร็วขึ้นหรือเปล่านะครับแต่เราคงใช้เวลากินข้าวนานนะก็เอาแวะที่นี่แหละ ตัวหน้าจอด้านในรถนะครับก็โชว์ข้อมูลการชาร์จแบตนะครับตอนนี้ไฟเข้าอยู่ที่ 43.4 กิโลวัตต์แล้วก็แบตที่ 15% นะครับถ้าจะชาร์จจนเต็ม 100% เนี่ยใช้เวลา1ชั่วโมงกับอีก8นาทีก็ตอนนี้เราชาร์จไป17นาทีพอดีนะครับได้มา 12.6 กิโลวัตต์ดูจากค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเมื่อกี้ที่มันอยู่แถวๆ12-13 กิโลวัตต์อาวต่อ100 กิโลเมตรนะครับตอนนี้เราได้ระยะทางกลับมาประมาณ100 กิโลเมตรแล้วก็เราจอดรถแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำนะครับกำลังเดินไปร้านอาหารที่ตั้งใจจะมาแวะเนี่ยปรากฏว่าวันนี้ปิดนะครับก็เดี๋ยวเราคงชาร์จแค่นี้แหละแล้วก็ไปปตทหน้าแทนนะครับเพราะว่าเวลานี้ก็ต้องกินข้าวเลยผิดพลาดเลยขนาดตอนนี้ข้างนอกมืดนะครับแสงก็ค่อนข้างน้อยอ่ะแต่ในกล้องนี้ยังชัดเลยอ่ะตอนนี้เราใส่เกียร์ถอยหลังนะคันนี้ก็มีระบบเตือนถ้าหากมีรถวิ่งมาด้านหลังแล้วเรามองไม่เห็นตัวรถมันก็จะเตือนนะครับมีตอนที่แวะปั๊มเนี่ยช่วงที่เราขับมาก็มีครั้งหนึ่งที่แวะแล้วรถมันก็เตือนอ่อนลืมเข้าเกียร์ดีนะชินกับเกียร์ตรงมือนี่เมื่อกี้กดเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปปตทตรงใกล้ๆถึงกำแพงเพชรนะครับระยะทางประมาณ40 กิโลอีก30 นาทีตรงนี้ถ่ายให้ดูหน่อยครับวันนี้ร้านปิดร้านอร่อยของเรานะคะครัวลูกแม่อู๊ดปิดจ้ากะว่ามาถึงช่วงค่ำๆเนี่ยมันจะได้ไม่ร้อนนะคราวก่อนนะเรามากินแล้วแบบช่วงหน้าร้อนอ่ะขนาด6 โมงอ่ะหลังคามันอมความร้อนไว้นะแล้วก็เปิดพัดลมโอ้โหเป็นลมร้อนวันนี้เราเลยกะว่าเฮ้ยมาถึง6 โมงครึ่งเนี่ยพอดีละเมื่อกี้เดินไปนะครับหน้าร้านคุ้มผ้าไว้จบเลยวันนี้มาถึงเย็นๆกำลังสบายละกินมื้อนี้อร่อย เย็นๆร้านปิดไม่เป็นไรเราเปลี่ยนแผน เมื่อกี้ก็ลืมถ่ายตรงหน้าจอให้ดูนะครับนี่ระยะทางที่จะวิ่งได้เนี่ยเป็น148 กิโลเมตรก็ได้มา100 กิโลตามที่บอกไว้เลยเพราะว่าเราได้ไฟกลับเข้ารถมาเนี่ยประมาณ13 กิโลวัตต์อาวนะเมื่อกี้เดี๋ยววิ่งไปอีก40 กิโลนะครับแล้วก็ไปชาร์จที่ปตท.หวังว่าจะไม่มีใครมาชาร์จก่อนนะเพราะว่าถ้าจะจองไว้เนี่ยเวลาที่เราไปถึงอ่ะมันก็จองไม่ได้ด้วยมันไม่ได้ไปถึงแบบใกล้ๆนาทีที่55อะไรอย่างนี้นะเราจะไปถึงสักทุ่มครึ่งก็จองไว้ไม่ได้ตอนนี้มาถึงปั๊มปตท.แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะยังเหลือที่ชาร์จอยู่หรือเปล่าตอนนี้มีน่าจะเป็น Aura Good Cat นะครับจอดชาร์จอยู่1 คันทางซ้ายมือโอเคยังเหลือให้เราชาร์จนะครับและก็ได้ชาร์จแล้วลุ้นนะครับช่วงขับมาแต่เดี๋ยวยังต้องลุ้นอีกนิดนึงว่าชาร์จได้หรือเปล่านี่นะครับตอนนี้เรามาชาร์จที่ตู้ปตท.เนี่ยแบตที่ 26% ขึ้นมา56 กิโลวัตต์เลยนะครับเมื่อกี้ตอนที่เราชาร์จอยู่ที่ PA เนี่ยมันอยู่แ
แถว44-45 กิโลวัตต์ก็โอเคครับรอดแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหาข้าวกินกันนะครับตอนนี้ยังน่าจะยัง KFC เปิดอยู่ ไม่ KFC ก็เซเว่นแล้วแหละ ใช่แล้วก็ที่นี่ก็คือปั๊มปตทก่อนที่จะถึงแยกที่เลี้ยวไปกำแพงเพชรนะครับตอนนี้แบตชาร์จได้ถึง 54% แล้วนะครับชาร์จไป14 นาทีแต่ว่าตอนที่เรามาถึงเนี่ยมัน55 กิโลวัตต์นะครับกำลังไฟสูงกว่าสเปคที่บอกว่า60 กิโลวัตต์ด้วยเดี๋ยวเข้าไปดูที่ตัวรถนะครับส่วนที่ตัวรถเนี่ยขึ้นว่า 64.3 กิโลวัตต์เมื่อกี้ที่บนหน้าจอนู่นนะขึ้น66เลยถือว่าชาร์จได้เร็วอยู่นะครับตอนนี้แบตชาร์จได้ 98% แล้วนะครับเราชาร์จเกือบจะครบชั่วโมงแล้วที่ 98% เนี่ยกำลังไฟอยู่ที่ 13.4 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็จะใช้เวลาอีก5 นาทีก็จะเต็ม 100%แต่เราคงชาร์จแค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปต่อแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ก็ไปกินข้าวแล้วก็เข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวขอแวะเช็ดกระจกหน้าก่อนตอนนี้น้องพนักงานเช็ดกระจกก็ทำการเช็ดกระจกอย่างแข่งขันนะคะหน้าคุ้นๆคนเช็ดเนี่ยเราก็ออกเดินทางต่อแล้วจะถึงตี 2หรือเปล่า ลุ้นอีกแล้ว คือตอนเนี้ยใน Google นะครับคำนวณว่าเราจะไปถึงตี 1แต่นั่นยังไม่ได้รวมที่เราจะต้องแวะจอดชาร์จอีก1จุดนะครับค่ะเพราะตอนเนี้ยถึงแม้ที่ตัวรถจะบอกว่าวิ่งได้อีก380 กิโลเมตรแต่ระยะทางที่ไปถึงเชียงใหม่มัน330ทีเนี้ยช่วงขุนตาลเนี่ยเราต้องวิ่งขึ้นเขามันไม่พอแน่ๆแบตที่เหลืออยู่ตอนเนี้ยถ้าเป็นทางราบนะยังเฉียดเลย330 กิโลแล้วกับแบต 98% เนี่ยตอนนี้จะลองโหมด Cruise Control ช่วงกลางคืนดูนะครับว่ารถมันจะจับเส้นถนนได้เป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้เปิด Cruise Control แล้วก็เข้าโค้งนะครับที่ความเร็ว88 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรถก็ยังโค้งตามไปได้ด้วยดีอยู่นะครับตอนนี้ก่อนหน้านี้มีลองดูนะครับมันจะแบบรู้สึกมันจะวิ่งไปชนเส้นตรงกลางก่อนแล้วค่อยหักกลับมาแต่ตอนนี้ที่ความเร็วประมาณ88เนี่ยเหมือนจะทำได้ดีอยู่นะครับมันก็หักเลี้ยวก่อนที่รถจะไปชนที่เส้นกลางนะมันพยายามอยู่ตรงกลางเนี่ยพอโค้งเสร็จแล้วปุ๊บมันจะไปชนเส้นกลางก่อนแล้วก็ค่อยพยายามกลับเข้ามาบริเวณกลางเลนนะครับเดี๋ยวดูที่โค้งหน้าจะเพิ่มความเร็วเป็นสัก100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมเปิด Cruise Control นะครับดูว่าจะเข้าโค้งได้สมูทหรือเปล่าตอนนี้ไฟสูงอัตโนมัติก็เปิดขึ้นมาด้วยนะก็เมื่อกี้โค้งไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับตอนแรกพยายามจะแค่ประคองพวงมาลัยมันก็คิดว่าเราไม่จับพวงมาลัยก็เลยร้องเตือนขึ้นมานะข้างหน้านี้ก็เป็นอีกโค้งหนึ่งนะครับตอนนี้คือรถเนี่ยมันจะวิ่งไปชิดกับเส้นถนนทางริมด้านขวาแล้วตัวรถก็จะตัวพวงมาลัยนะครับก็จะค่อยๆหักเลี้ยวตามก็ทำได้โอเคนะครับนี่ขนาด
ในตอนกลางคืนเนี่ยที่มันอาจจะจับเส้นได้ไม่ดีเท่าตอนกลางวันนะแต่ก็ถือว่าทำงานได้ดีเลยแล้วก็ดูในส่วนของไฟหน้านะครับตอนกลางคืนเนี่ยก็รู้สึกว่าถือว่าสว่างนะครับสว่างแบบว่าเคลียร์ดีทั้งสองข้างทางแต่ก็มีในส่วนของไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยแหละครับที่คือบางทีคิดว่ามันน่าจะติดอ่ะมันก็ไม่ติดแต่เวลาที่เราวิ่งเข้าไปในบริเวณที่มันมีไฟส่องสว่างข้างถนนนะครับไอตอนนั้นมันสว่างเราคิดว่ามันจะไม่เปิดมันก็เปิดก็ยังงงกับการทำงานของมันอยู่นะครับอาจจะแบบเปิดช้าๆหน่อยแต่อย่างตอนเนี้ยน่าจะเป็นเพราะว่าโอเคมีรถอยู่ด้านหน้ามันก็เลยไม่เปิดนะครับอย่างตัวไฟหน้าของรถคันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะปรับระดับมุมเงยมุมก้มของไฟหน้าเนี่ยได้ผ่านทางหน้าจอทัชสกรีนภายในรถเลยนะคะนี้ก็ถือว่าสะดวกอยู่ใช่เป็นการปรับชดเชยถ้าเผื่อรถบรรทุกหนักนะครับพอบรรทุกหนักหน้ามันอาจจะยกแล้วเดี๋ยวไฟเราไปส่องคันหน้าเราก็สามารถปรับชดเชยให้ตัวไฟหน้าเนี่ยมันก้มลงเพิ่มได้นะครับแต่ตอนเนี้ยที่ขับอยู่เราก็ไม่ได้บรรทุกด้านหลังหนักอะไรนะแล้วตอนนี้เราก็เปิดตั้งมุมเนี่ยให้เป็นเลเวล0ก็คือเงยสุดแล้วเท่าที่โรงงานเขาตั้งมานะครับมีความรู้สึกว่าระยะมันใกล้ไปนิดนึงนะครับน่าจะแบบออกไปเงยออกไปได้ไกลกว่านี้อีกสักหน่อยจะโอเคใช่เพราะว่านี่ขนาดเงยสุดแล้วเนี่ยระยะจากตัวรถเนี่ยพุ่งไปทางด้านหน้าเนี่ยก็ยังถือว่าไม่ได้ไกลมากนะมันยังไม่ค่อยไกลเดี๋ยวแสงที่นำไปเนี่ยเดี๋ยวคอยดูด้านหน้าเนี่ยครับจะมืดละเนี่ยจะเห็นว่าถ้าไฟมันออกไปไกลอีกสักนิดนึงนะจะโอเคเลยถ้ามันเงยกว่านี้นิดนึงใช่ถ้ามันเงยกว่านี้แต่เดี๋ยวเราจะลองบังคับเปิดไฟสูงให้ดูนะครับพอเราเปิดไฟสูงเนี่ยมันก็มาทดแทนตำแหน่งที่เมื่อกี้มันไม่ถึงนะแต่ทีนี้ถ้าเราเปิดไฟสูงเนี่ยมันก็จะไปแยงตาคันหน้าใช่เลยคิดว่าจริงๆแล้วสามารถปรับให้เงยกว่านี้ได้อีกนิดนึงไฟหน้านะคะเพื่อให้ระยะทัศนวิสัยเนี่ยมันไกลกว่านี้แล้วโดยที่ยังไม่แยงตาคนอื่นเพราะว่าขนาดเงยสุดตรงนี้เราก็ยังมองเห็นอยู่ว่ามันไม่ได้เงยแบบที่จะไปรบกวนสายตารถคันข้างหน้านะคือมันไม่ได้เงยแบบที่จะไปเข้ากระจกหน้ากระจกข้างจะไปเข้ากระจกข้างของรถข้างหน้าเนี่ยตอนนี้ถนนแบบค่อนข้างจะมืดเลยนะครับก็เราได้ลองให้ดูไฟหน้ารถนะช่วงเข้าโค้งก็นี่ไฟสูงเปิดขึ้นมาก็ช่วยได้มากเลยเมื่อกี้ช่วงที่เปิดไฟสูงจริงตัวไฟหน้านี่คือไปทางด้านหน้าเนี่ยไม่ค่อยไกลแต่ด้านข้างเนี่ยก็ถือว่าสว่างออกด้านข้างซ้ายขวาได้เป็นอย่างดีเห็นออกไปถึงแบบข้างทางก็ดีนะใช่อันนี้ก็ช่วยเรื่องของเวลาขับไปแล้วเห็นว่าซ้ายขวาข้างทางเนี่ยมีคนหรือว่ามีหมาแมวหรือเปล่าขับต่างจังหวัดตอนกลางคืนนะถ้าบางทีไม่ใช่ทางหลักแล้วมืดๆมันจะชอบเจอมอเตอร์ไซค์ที่ไฟท้ายไม่ติดใช่บางทีไฟท้ายเสียเขาก็ยังขี่กันปกติอย่างเงี้ยก็อันตรายเหมือนกันเพราะฉะนั้นระบบเฮดไลท์ที่ส่องสว่างทางด้านข้างทางด้วยแบบเนี้ยก็ถือว่าช่วยเพิ่มความปลอดภัยแต่โดยรวมก็ถือว่าทำได้ดีนะตัวไฟหน้าเท่าที่สังเกตดูตอนนี้เพราะว่าถ้าเป็นจุดที่มืดจริงๆแล้วไม่มีรถเนี่ยเราเปิดไฟสูงมันก็เติมเต็มในส่วนที่ขาดได้พอดีเลยใช่เดี๋ยวจะพูดถึงตัวระบบเลนคีปอีกทีนึงนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบเนี่ยก็อาจจะต้องปิดนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูเนี่ยเวลาที่เราขับต่างจังหวัดนะครับแล้วมันเข้าโค้งถ้าเราไปชิดเส้นกลางนะครับเดี๋ยวลองดูเนี่ยรถมันจะดึงเรากลับนะครับพวงมาลัยมันจะหักกลับเข้ามาให้อยู่ในเลนหรือว่าถ้าเราชิดเส้นทางด้านขวาของถนนนะครับมันก็จะร้องแล้วก็ดึงกลับคือถ้าเราใช้จนชินแล้วเรารู้ว่าต้องฝืนมันยังไงก็อาจจะโอเคนะแต่ใครเพิ่งใช้ใหม่ๆเนี่ยแล้วปกติเรา
เข้าโค้งให้อยู่ชิดเส้นกลางเลนนะครับรถมันจะดึงกลับแล้วจะรู้สึกเหมือนสายเพราะเราอ่ะก็พยายามเข้าโค้งให้ชิดเส้นใกล้ๆเส้นกลางแต่รถมันก็จะหักกลับนะครับแล้วมันก็จะมีอีกบางสถานการณ์นะครับเดี๋ยวดูช่วงที่เราจะแซงรถบรรทุกที่อยู่ด้านหน้านะคือรถบรรทุกบางคันเนี่ยก็ขับค่อนข้างจะใกล้เส้นแบ่งตรงกลางนะครับแล้วเราอ่ะเวลาจะแซงเราก็อาจจะต้องไปชิดเส้นทางขวานะเดี๋ยวลองดูอย่างคันเนี้ยเขาไม่ค่อยขับกินเลนมาเท่าไหร่ถ้าเราไปเจอคันที่ขับกินเลนเราก็ต้องชิดขวาถูกไหมครับอันเนี้ยพอเราไปชิดเส้นขวาเนี่ยพวงมาลัยมันก็จะพยายามหักกลับมานะครับคือวิธีแก้ถ้าใครใช้จนชินแล้วอาจจะต้องเปิดไฟเลี้ยวขวาไปด้วยเหมือนเวลาที่เราจะแซงรถอะครับตัวพวงมาลัยมันก็จะไม่ดึงเรากลับแล้วช่วงนี้มีหลายโค้งให้ได้ลองนะครับเดี๋ยวดูอย่างโค้งหน้าเนี่ยโดยปกติโอเคถ้ารถโล่งๆเราเข้าโค้งเราอาจจะเข้าใกล้เลนกลางสักหน่อยเนี่ยรถมันก็จะดึงเรากลับนะครับหรือเรามาชิดเส้นขวาเนี่ยมันจะหักกลับนะครับเราก็ต้องฝืนมันไว้นิดหน่อยตอนนี้ก็ขับตาม Tesla Model 3 อยู่นะครับข้างหน้าขับมาด้วยกันสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็ใช้ความเร็วอยู่ประมาณ110-120นะครับตอนแรกนึกว่าพอเขาแซงแล้วเนี่ยจะหายไปเลยนะครับรู้สึกเขาก็ยังขับไม่เร็วสักเท่าไหร่นะเราก็ขับตามๆไปด้วยกันช่วงนี้ก็ใกล้ๆถึงลำปางแล้วนะครับก็โค้งค่อนข้างเยอะก็สำหรับการควบคุมก็ถือว่าทำได้ดีนะครับรถคันนี้เข้าโค้งต่างๆก็ยังรู้สึกมั่นใจอยู่นะมันอาจจะไม่ได้แบบเกาะโค้งมากแต่ว่ามันเข้าโค้งได้ดีก็คือเข้าโค้งแล้วก็ไม่ได้แบบห่วงว่ารถมันจะควบคุมไม่ได้นะครับคือทั้งที่รถมันเล็กนะแต่ว่าได้ประโยชน์จากแบตเตอรี่ที่มันถ่วงอยู่ตรงกลางพอดีเลยเนี่ยเวลาเราเข้าโค้งเนี่ยรู้สึกว่ามันใช่คือถึงเนี่ยเราเข้าโค้งที่ความเร็ว120กว่าเนี่ยก็เข้าโค้งตามเขาไปก็แบบไปได้เรื่อยๆแล้วเบรกก็ระยะของแป้นเบรกก็ทำได้ดีนะเมื่อกี้คือผมเหยียบเบรกแบบว่าเกือบกระทันหันอะมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าหน้าทิ่มนะอันนี้ไม่มีรถตามหลังมาเดี๋ยวจะลองเหยียบเนี่ยมันก็รู้สึกโอเคนะสำหรับระยะเบรกของแป้นเบรกแล้วก็ตอนที่เบรกมันก็ไม่ถึงกับแบบหน้าขมำแรงนะก็ต้องบอกว่าน้ำหนักของรถ BYD Dolphin คันนี้นะครับรวมแบตเตอรี่แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,500 กิโลนะครับ 1.5 ตันก็ใกล้เคียงกับ Honda Accord อะไรพวกนั้นเลยความรู้สึกแบบมันไม่แบบนิ่มเหมือนตอนที่ขับ Atto 3คันนั้นมันออกแนวนิ่มมากเกินไปหน่อยมันอาจจะดีสำหรับการขับในเมืองหรืออย่างเช่นขับในกรุงเทพที่มีพวกฝาท่อเยอะๆนะครับถนนขรุขระนิ่มๆก็ขับในกรุงเทพสบายนะแต่เวลาเราขับต่างจังหวัดแล้วอย่างเช่นมาทางภาคเหนือเนี่ยที่มันโค้งเยอะๆเนี่ยถ้ารถสักประมาณนี้หรือ MG4 อย่างเงี้ยคันนั้นก็เข้าโค้งสนุกนะครับแล้วก็คันนี้ตอนแรกก็ไม่ได้คาดว่ามันจะขับดีขนาดนี้นะแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยถึงแม้บางจุดที่จำเป็นต้องวิ่งทางเลนซ้ายแล้วมันมีถนนที่ไม่ค่อยเรียบนะแต่แบบไม่ค่อยห่วงเลยถ้ารถบางคันเนี่ยถ้ามันตึงตังเนี่ยจะพยายามหลีกเลี่ยงเลนซ้ายนะครับแต่คันนี้ถึงจะวิ่งเลนซ้ายก็ไม่ห่วงมันไม่แบบตึงตังมากความรู้สึกคล้ายๆตอนที่เคยใช้โมเดล Y ตัว Standard นะขับไปทางภาคใต้อันนั้นก็แบบขับลูดบริเวณถนนที่มันขรุขระเลนซ้ายก็แบบมันไปได้สบายๆเลยไม่แบบรู้สึกตึงตังกระชับดีค่ะไม่กระแทกใช่นี่
คือถ้าพูดถึงเรื่องกระชับเนี่ยที่มันไม่แบบว่าดึงนะไอตัวแอตโต้3อ่ะอันนั้นมันเร่งแล้วมันแรง พอเหยียบปื้ดหน้ายกไปเลย แต่คันนี้ดีเลยนะตัวนี้สแตนดาร์ดเนี่ยคืออาจจะแบบเสียตรงที่ว่าระยะทางมัน น้อยไปนิดนึง น้อยไปนิดนึงแต่แบบในเรื่องของพละกำลังแล้วก็การขับขี่รวมถึงช่วงล่างและพวงมาลัยนะโอ้โหขับมาต่างจังหวัดไกลๆอย่างนี้ยังแบบทำได้ดีอ่ะแล้วก็ขับสบายเบาะนั่งก็สบายนะตอนนี้ยังไม่รู้สึกว่ามันเมื่อยเลยนะเรื่องเบาะนี่ก็มีการโอบกระชับที่ดีนะคะแต่ ใช่ อย่างไรก็ตามการความสบายของแต่ละคนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับขนาดรูปร่างสรีระด้วยนะอันนี้ก็เชียร์ให้มาลองขับดูนะมาลองนั่งดูจริงๆใช่อย่างน้อยๆนี่ต้องมีเทสต์ไดรฟ์แต่ถ้าจะเอาให้รู้อ่ะก็แนะนำให้ใช้แบบหลักชั่วโมงเหมือนกันนะก๊อฟเนาะก็อาจจะเช่าก็ได้ครับตอนนี้คันที่เรามาใช้เนี่ยก็จาก EV มีนะและตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นรถที่ราคาถูกที่สุดแล้วนะครับแต่ก่อนเนี่ยจะเป็น MG EP แต่คันเนี้ยด้วยราคาเช่าต่อวันคันนี้ค่าเช่า3วันจะอยู่ที่ 4,700 นะครับประมาณ 4,700 แต่เช่า EV มีเนี่ยคำว่า3วันเนี่ยจริงๆแล้วมันคือ4วัน3คืนนะครับเราเช่าวันเสาร์ไปคืนอีกทีวันอังคารพอหารต่อจริงๆแทบจะเอาหาร4นี่แทบจะอยู่ประมาณสัก1,000ไหมพันนิดเองถือว่าคุ้มหน้านี้ใช่ถือว่าถูกมากใช่ไหนๆเราจะลงทุนซื้อรถสักคันหนึ่งนะเช่นว่าอันนี้ก็ถือว่าช่วยให้ตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้นนะใช่เพราะเราได้มีเวลาอยู่กับมันมากคือเรายอมเช่ามาเนี่ย 4,700 กับได้เอารถมาตัดสินใจอะว่ามันจะตรงกับที่เราต้องการไหมอ่ะใช่ก็ถือว่าดีนะถ้าแต่ก่อนนะบางทีเราซื้อมาแล้วอ่ะเฮ้ยมันไม่เหมือนที่ไปลองขับหลายๆอย่างมันเพิ่งรู้ใช่ไหมหลายๆอย่างมันเพิ่งรู้ตอนใช้งานต่อเนื่องจริงๆใช่แต่ถ้าเช่ามาอย่างเงี้ยอย่างน้อยเช่ามา3วันในแอปเนี่ยไม่ถึง 5,000 บาทเราลองไลฟ์สไตล์เราได้หมดเลยขับไปทำงานขับข้ามเมืองขับพาที่บ้านไปเที่ยวเนาะนั่งครบ4คนอย่างเงี้ยก็จะรู้เลยว่าเหมาะไม่เหมาะกับเรายังไงมีข้อดีข้อเสียยังไงเรารับได้เราก็สบายใจนะสามารถที่จะซื้อได้ด้วยความมั่นใจใช่แล้วหรือถ้าแค่อยากลองใช้รถ EV ระยะสั้นๆเนี่ยเราก็จะไปเที่ยวต่างจังหวัดทีก็เช่ามาลองก็ได้ใช่เพราะว่าค่าไฟเนี่ยหลักร้อยพอรวมค่าเช่าแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต่างจากการเช่ารถน้ำมันเราต้องเติมน้ำมันเลยนะใช่เพิ่มประหยัดกว่าด้วยแต่ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ต้องเช่าช่วงเทศกาลนะครับเพราะว่ารถตอนนี้ออกมาเยอะแล้วถ้าเราเช่ามาเดินทางช่วงเทศกาลอาจจะต้องรอคิวชาร์จนานหน่อยแต่ว่าถ้าเราเช่าแล้วเราไปไม่ไกลระยะของรถนะครับเช่นเราเช่ากรุงเทพอาจจะขับไปพัทยาอะไรเงี้ยก็แทบจะไปกลับโดยที่ไม่ต้องชาร์จก็ได้นะค่ะอย่างเช่นคันนี้นะเขาใหญ่พัทยาอย่างเช่นคันนี้มันวิ่งจริงได้ทัก300กว่าใช่ไหมขับจากกรุงเทพไปกลับพัทยาไม่ต้องชาร์จก็ได้ก็ถือว่าสะดวกหรือว่าจะไปเดินทางไปอย่างเขาใหญ่อย่างเงี้ยแล้วก็ชาร์จที่พักข้ามคืนที่ให้พักใช่อันนี้ก็แค่เช็คว่าโรงแรมไหนมีจุดบริการชาร์จรถไฟฟ้าด้วยซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะจริงๆแล้วสะดวกกว่าที่คิดก็อยากให้มาลองค่ะตอนนี้เราขับตามเทสลาคันข้างหน้าเพลินไปหน่อยนะครับขับอยู่ที่ความเร็วประมาณ110มีถึง120ขึ้นไปมั่งก็รถก็ใช้พลังงานเยอะขึ้นอยู่เหมือนกันเดี๋ยวดูค่าเฉลี่ยตอนนี้นะว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่คือคันนี้มันดูค่าเฉลี่ยได้แค่ช่วง50กิโลเมตรที่ผ่านมานะก่อนหน้านี้วิ่งอยู่ที่แถว15-16กิโลวัตต์อาวต่อ100กิโลเมตรตอนนี้ขึ้นไปถึง17-18เลยแล้วก็ช่วงนี้อาจจะเป็นเพราะมันเริ่มขึ้นเนินแล้วด้วยมั้งครับใช่เป็นช่วงขาขึ้นใช่แล้วระยะทางที่เราจะไปถึงสถานีชาร์จอีก47กิโลครับแต่ระยะวิ่งที่ขึ้นที่หน้าจอเนี่ยเหลือ77มัน น่าจะได้ลุ้นอีกแล้วนะเดี๋ยวต้องลดความเร็วลงมาบ้างแล้วนะครับตอนนี้ขับ
ตามเขาเพลินไปหน่อยตอนนี้เราใกล้ถึงปั๊มปตทแล้วนะครับเราจะแวะชาร์จที่นี่ก่อนเพราะว่าตอนนี้แบตเราเหลืออยู่แค่ 12% แล้วก็ระยะทางที่จะวิ่งได้เนี่ยเหลือแค่36กิโลเมตรนะครับซึ่งไอช่วงที่กำลังขับมามันจะเหลืออีกประมาณ40กิโลเมตรครับจะมาถึงที่เนี่ยไอตอนนั้นก็ขับเพลินซึ่งมันเป็นช่วงที่ขับขึ้นเนินน่ะแล้วมันมืดๆเราก็ขับตามเทสลานะครับตอนนั้นระยะที่มันต่างกันกับระยะจริงที่จะวิ่งมันห่างกันอยู่แค่20กิโลเมตรนะครับที่โชว์หน้ารถกับระยะที่จะต้องวิ่งจริงก็แบบเฮ้ยมันจะถึงหรือเปล่า จากนั้นนะครับขับกลับมาเหลือที่แบบความเร็ว80ความเร็ว100กลัวมันจะมาไม่ถึงหลังจากนั้นมันก็มีขับลงเนินแล้วก็ได้ระยะกลับคืนมาเรื่อยๆนะครับจนเนี่ยมาจนถึงปั๊มเนี่ยระยะที่โชว์หน้ารถยังเหลือตั้ง36กิโลแล้วก็แบตเหลือ 12% นะครับเราชาร์จมา 98% จากปั๊มปตทก่อนหน้านี้เดี๋ยวไปลองชาร์จดูก่อนตอนนี้ก็5:20แล้วนะครับมาถึงนี่แล้วก็ระยะทางเดี๋ยวลองดูระยะทางด้วยกันนะนี่นะครับให้ดูที่ตรงหน้าจอเนี่ยตรงนี้เป็นค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับมันเป็นแค่50กิโลเมตรก่อนหน้านี้นะถึงจนถึงเนี่ยอยู่ที่ 13.4 กิโลวัตต์อาวต่อ100กิโลเมตรซึ่งไอตอนที่แบบระยะตัวเปอร์เซ็นต์แบตมันลดลงพวบๆนะครับตอนนั้นมันขึ้นเนินค่าเฉลี่ยนี้ขึ้นไปถึง18เกือบ19กิโลวัตต์อาวต่อ100กิโลเมตรเลยซึ่งถ้าค่าเฉลี่ยประมาณนั้นแสดงว่าจริงๆมันอาจจะใช้เยอะกว่านั้นด้วยแล้วก็นี่นะครับที่หน้าจอด้านหน้าแบตเหลือ 12% แล้วก็ระยะทางที่เราจะต้องวิ่งไปที่โรงแรมนะครับอีก80กิโลเมตรก็มันจะมีวิ่งขึ้นเนินด้วยตอนนี้ก็เสียบชาร์จแล้วก็น่าจะเริ่มชาร์จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวกำลังไฟกันตอนนี้กำลังไฟฟ้าเข้าอยู่ที่65ประมาณ65กิโลวัตต์นะครับแล้วก็อยู่ที่185แอมป์เมื่อกี้ที่บอกนะอาจจะพูดไม่ชัดคือเดี๋ยวเราจะชาร์จเอาสัก20กิโลวัตต์อาวครับเพราะว่าเผื่อไว้ไม่แน่ใจว่ามันจะใช้พลังงานเท่าไหร่ช่วงที่เราจะวิ่งผ่านขุนตาลเนี่ยมันน่าจะกินไฟพอสมควรนะครับถ้าได้ไปสัก20กิโลวัตต์อาวน่าจะไปได้สบายๆนะครับมาดูไฟรอบๆคันตอนกลางคืนกันนะครับเดี๋ยวเริ่มที่จากไฟด้านหน้ากันก่อนเลยดูตัวโคมไฟหน้านะครับที่เมื่อกี้ช่วงที่ขับบนถนนเราพาดูความสว่างของมันแล้วดูบริเวณโคมกันบ้างที่เห็นด้านในก็เป็นตัวเลนส์นะครับของไฟ LED แล้วก็จะมีเส้นด้านข้างนี้ด้วยครับที่เป็น daytime running light กลางวันก็จะติดอยู่นะครับส่วนเส้นตรงกลางเนี่ยมันจะติดเฉพาะช่วงกลางคืนนะก็ต่อกันกับตัว daytime running light เลยมาดูฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับในเรื่องของความสว่างของไฟหน้าเนี่ยด้านข้างก็ไม่ได้มีไฟเลยนะครับเปิดประตูก็ไม่ได้มีไฟส่องมาถึงไฟด้านหลังนะครับสำหรับไฟด้านหลังของคันเนี่ยผมชอบมากๆเลยคือมันโดดเด่นมากๆนะครับในดีไซน์ของมันเนี่ยก่อนที่จะได้ลองคันนี้เห็นบนท้องถนนก็แบบโหไฟเขาทำมาสวยดีนะครับสำหรับไฟเบรกด้านหลังเนี่ยแล้วเป็น LED จากทางด้านซ้ายยาวไปถึงด้านขวาเลยนะครับแล้วก็มีลายที่เป็นแบบไขว้ๆกันอยู่ด้วยเดี๋ยวมาลองดูที่เก็บของด้านหลังกันบ้างนะว่ามันมีไฟส่องสว่างเป็นยังไงบ้างโอเคพอเราเปิดมาเนี่ยจะเห็นมีไฟอยู่ด้านซ้ายนี้นะครับก็น่าจะมีอยู่ดวงเดียวเลยฝั่งขวาไม่มีนะก็ถ้าไม่ได้เอาอะไรมาตั้งบังนะมันก็พอจะส่องสว่างหากันได้อยู่นะครับทีนี้เดี๋ยวไปเปิดดูด้านในสักหน่อยนะ
บริเวณห้องโดยสารด้านหลังนะครับเข้ามาก็จะมืดๆหน่อยนะแต่ที่สังเกตเห็นได้เนี่ยตรงพอร์ตชาร์จนะครับมันมีไฟอยู่รอบๆช่องชาร์จให้เราได้เห็นด้วยนะเผื่อที่ตอนกลางคืนเนี่ยจะได้หาง่ายๆแล้วก็นี่เลยที่บริเวณด้านบนรอบๆตัวไฟ2ห้องโดยสารเนี่ยก็ยังมีไฟสีฟ้าๆให้เราได้สังเกตเห็นได้ชัดนะครับว่าเราจะกดเปิดไฟจากตรงไหนก็ทำมาได้ดีเลยเดี๋ยวดูไฟนะครับก็ค่อนข้างสว่างเลยนะครับโอเคเดี๋ยวปิดก่อนแล้วก็ไปดูที่ในส่วนของด้านหน้า Please check if the key is inside the car. พอเปิดประตูมานะครับที่ด้านแผงด้านข้างเนี่ยพวกบริเวณสวิตช์ก็จะมีแสงไฟตามสัญลักษณ์ต่างๆนะครับพวกปรับกระจกมองข้างหรือเอากระจกขึ้นลงนะครับแต่ว่าใน BYD Dolphin เนี่ยจะไม่มี Ambient Light เหมือนกับ Atto 3 นะครับก็จะมีเพียงไฟส่องสว่างบริเวณที่เก็บของตรงนี้แต่ด้านตรงกลางเนี่ยไม่มีไฟก็มืดๆพวกปุ่มการใช้งานต่างๆพวกนี้ก็ยังคงมีไฟให้อยู่แล้วก็ถ้ามองไปด้านในนู้นนะครับรอบๆพอร์ตชาร์จก็จะมีไฟรอบๆให้เหมือนกันเหมือนกับช่อง USB-C ด้านหลังนะครับทีนี้เรามาดูตรงข้างบนนี้นะครับเปิดไฟดูบ้างไฟห้องโดยสารด้านหน้านะครับพอเปิดไฟตอนกลางคืนก็สว่างดีนะเดี๋ยวปิดก่อนนะครับแล้วก็มาดูไฟตรงที่บังแดดเนี่ยตรงนี้มันก็มีไฟเหมือนกันพอเราเปิดกระจกปุ๊บก็เป็นไฟแสงสีขาวนะครับตอนแรกมันก็ดูเหมือนจะขาวไปเลยแต่มันออกนวลๆนิดนึงนะครับก็โอเคดีมันไม่ฟ้าจนเกินไปดูนะครับแล้วก็เปิดคู่กันกับฝั่งด้านคนขับเนี่ยพอเปิดทั้งสองนี่ก็แบบสว่างดีเลยครับนี่เรายังไม่ได้เปิดไอ้ไฟสองคู่กลางด้วยนะครับก็สว่างเพียงพอละตอนนี้แบตอยู่ที่ 46% แล้วนะครับแล้วก็กำลังไฟอยู่ที่39กิโลวัตต์เดี๋ยวเดินไปดูที่ตู้ชาร์จกันสักหน่อยนะครับว่าเราได้ไฟมาเท่าไหร่ละคือคิดว่าเอาสัก20กิโลวัตต์อาวโอเคตอนเนี้ยเข้ามาที่17กิโลวัตต์อาวแล้วนะครับใช้เวลาไป17นาทีก็คาดว่าจะใช้เวลาชาร์จสัก20นาทีก็ตอนนี้ได้มาแล้วนะครับ21กิโลวัตต์อาวชาร์จไป21นาทีแล้วก็เมื่อกี้กำลังไฟมันลดลงไปแล้วมันก็กลับขึ้นมาที่67อีกทีนึงนะครับปั๊มที่ชาร์จก่อนหน้านี้ก็เหมือนกันคือชาร์จไปแล้วมันก็แบบมีช่วงที่ตกลงไปแล้วพอตอนนี้ 54% นะกำลังไฟอยู่ที่67กิโลวัตต์ก็ไม่รู้เหมือนกับคล้ายๆ Atto เนี่ยครับ Atto ถ้าจำไม่ผิดตอนแรกบอกว่าสเปค80กิโลวัตต์นะครับแต่พอชาร์จจริงอันนั้นก็ได้ถึง88คันนี้ก็เหมือนกันบอกว่าสเปค60กิโลวัตต์แต่พอมาชาร์จนะครับขึ้นไปที่67เลยตอนนี้แบตเราก็ขึ้นมาเป็น 57% นะครับตอนที่มาถึงเนี่ยแบตเหลือ 12% ระยะทางเหลือประมาณ35กิโลเมตรแล้วก็ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น210นะครับตอนนี้ก็อยู่บริเวณดอยขุนตาลนะครับก็มีขับขึ้นเนินแล้วก็โค้งค่อนข้างเยอะพอสมควร
แล้วก็ได้ปิดพวกระบบเลนคีปเลนแอสซิสต่างๆไปนะครับเพราะว่าพอมีโค้งเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราไม่ปิดอะระบบมันจะคอยดึงพวงมาลัยแล้วมันทำให้เราควบคุมรถได้ไม่ค่อยดีนะครับและตอนเนี้ยความเร็วที่ใช้อยู่ประมาณ90กว่าถึง100นะครับเข้าโค้งต่างๆบนบริเวณขุนต้านเนี่ยก็ยังให้ความมั่นใจได้ดีนะครับก็รู้สึกว่าควบคุมได้นะเข้าโค้งต่างๆตัวรถมันอาจจะมีอาการเหมือนโค้งแค่นิดๆหน่อยๆมันอาจจะไม่ได้แบบรู้สึกเกาะมากเหมือนรถซีดานนะแต่นี่มันเป็นรถเล็กไซส์นี้แต่แบบโหเข้าโค้งมั่นใจนะแล้วก็ขับในโหมดสปอร์ตนะครับแล้วก็เปิดการรีเจนไว้ที่ไฮเลยช่วยให้ช่วงที่มันลงเนินเนี่ยมันก็ช่วยชะลอความเร็วด้วยแล้วก็รีเจนไฟกลับได้เยอะขึ้นด้วยนะครับพอเราเปิดในโหมดสปอร์ตเนี่ยมันก็ทำให้ขับได้ดีขึ้นนะอัตราเร่งมาไวขึ้นเวลาเข้าโค้งเวลาขึ้นเนินเนี่ยครับตอนช่วงลงเนินเราก็ปล่อยไหลนะครับตอนนี้ที่หน้าจอก็ขึ้นมาว่ารีเจนไฟที่27กิโลวัตต์เลยมันก็จะขึ้นเป็นลบ27กิโลวัตต์ที่หน้าจอนะครับไฟที่รีเจนเข้าแบตเนี่ยช่วงลงเนินเราก็อาจจะมีเร่งส่งบ้างแล้วก็ปล่อยให้รถมันไหลเร็วขึ้นเนี่ยมันก็จะรีเจนกลับขึ้นมาได้เยอะเลยตอนนี้ขึ้นไปที่ลบ27ลบ28กิโลวัตต์เป็นไฟที่รีเจนกลับนะครับช่วงที่เรากำลังไหลลงเนินอยู่นี้แทบจะไม่ต้องแตะเบรกสักเท่าไหร่เลยนะเนื่องจากเราเปิดรีเจนไว้ที่ไฮนะครับมันก็ชะลอความเร็วลงไปเยอะอยู่ก็ต้องมีการเร่งช่วยด้วยตอนนี้ก็จะเป็นการลงเนินยาวๆแล้วความเร็วที่ใช้อยู่ประมาณ100นะครับมีป้ายเตือนว่าไม่เกิน80กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ลดความเร็วลงมาหน่อยเท่าที่ได้ลองทั้งช่วงโค้งนะครับบนตอนขึ้นเนินแล้วก็ตอนลงเนินเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยเนี่ยคือความรู้สึกถ้าเทียบกับตอนที่ขับแอตโต้3นะนั้นมันจะโครงกว่าคันนี้นี่ขับดีเลยนะครับตอนนี้เราใกล้จะถึงที่พักแล้วนะครับเที่ยงคืน42นาทีอันนี้เป็นที่พักประจำของเรานะครับทุกครั้งที่มาเชียงใหม่ด้วยรถไฟฟ้าจะมาที่นี่เพราะว่ามีที่ชาร์จถึง6หัวชาร์จเลยนะครับวันนี้รถค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ
มีรถจอดชาร์จอยู่1 คันนะครับเดี๋ยวเราก็จอดชาร์จยังเหลือว่างอีกหลายช่องเลยก็มาถึงที่หมายเรียบร้อยนะครับบริเวณหน้าจอเนี่ยมันก็โชว์แค่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานช่วง50กิโลเมตรสุดท้ายนะที่บอกไปก็ 12.4 กิโลวัตต์อาวร์แต่ถ้าเรามาดูที่ consumption เนี่ยมันเป็น 12.9 กิโลวัตต์อาวร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับซึ่งไอ้ค่าเฉลี่ยตรงนี้มันเป็นค่าเฉลี่ยตั้งแต่รับจากศูนย์เลยคันนี้มันไม่มีให้เราดูแบบว่าเป็นสมมติทริปนี้เราวิ่งมา641กิโลเมตรนะครับแล้วเราจะดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยมันไม่สามารถกดให้โชว์ขึ้นมาแค่ตัว Trip A นี้ได้นะแล้วก็เวลาที่ใช้ไปนะครับเราออกเดินทางตอน3โมงแล้วเมื่อกี้ตอนที่มาถึงก็ประมาณเที่ยงคืน42เที่ยงคืน45นะครับก็ใช้เวลาไปไม่ถึง10ชั่วโมงนะครับก็ถ้าไม่เสียเวลาที่ว่าผิดแผนตรงจุดชาร์จที่เราจะชาร์จจุดแรกเป็นปั๊มบางจากแล้ว PA แล้วก็จะแวะกินข้าวไปด้วยเนี่ยสุดท้ายร้านปิดเราก็ย้ายที่ชาร์จนะครับก็มาชาร์จใช้เวลาชาร์จและกินข้าวอีก1ชั่วโมงไปรวมกับตอนที่ชาร์จบางจากอีกประมาณ17นาทีแล้วก็ที่ชาร์จสุดท้ายนี้21นาทีถ้านับเฉพาะเวลาเดินทางนี่8ชั่วโมงแล้วก็แวะจอดกินข้าวและชาร์จอีก1ชั่วโมง40นาทีคันนี้มันจะสรุปการเดินทางให้เมื่อเรากดปุ่มดับเครื่องนะครับเดี๋ยวเราจะลองกดดับเครื่องดู328กิโลเมตรใช้เวลาเดินทางเวลาที่ขับนะครับ4ชั่วโมงใช้พลังงานไปทั้งสิ้น 50.4 กิโลวัตต์อาวร์อันเนี้ยมันวัดตั้งแต่ที่จอดชาร์จที่ปตท.ตรงกำแพงเพชรนะครับเพราะว่าตั้งแต่นั้นน่ะจนขับมาถึงเนี่ยผมไม่ได้กดดับเครื่องเลยตอนที่ชาร์จที่ช่วงลำปางอันนั้นก็สตาร์ทเครื่องไว้แล้วก็ชาร์จไปด้วยนะครับตรงเนี่ยมันมีไฟด้วยนะครับตอนนั้นบอกว่ามันไม่มีคือมันจะติดตอนที่เรากดปลดล็อกเดี๋ยวนะครับล็อกก่อนแล้วก็พอปลดล็อกรถเนี่ยก็จะมีไฟส่องลงมาด้านข้างด้วยนะครับก็สรุปการเดินทางมาเชียงใหม่ของเราวันนี้นะครับระยะทางทั้งสิ้น641กิโลเมตรด้วย BYD Dolphin Standard คันนี้ซึ่งถือว่าทำได้ดีกว่าที่คาดไว้เยอะเลยนะครับตอนแรกดูแค่สเปคแล้วก็อัตราเร่งของคันนี้ที่ว่ามันอยู่ที่12วินาทีซึ่งก็จะใกล้เคียงกับรถ Eco Car ที่เป็นรถสันดาปนะครับคิดว่ามันขับแล้วมันจะอืดหรือเปล่ากลายเป็นว่าแบบก็ไม่ได้อืดอย่างที่คิดไว้เราขับที่โหมด normal หรือ sport เนี่ยก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปนะครับเร่งแซงอะไรต่างๆก็ทำได้ดีแล้วก็รวมถึงการขับขี่ต่างๆการเข้าโค้งหรือการขึ้นเขาเนี่ยช่วงที่เราผ่านดอยขุนตาลนะครับทั้งขึ้นเขาเข้าโค้งได้สบายๆเลยความนุ่มนวลของคันนี้นะครับมันก็ไม่ได้แบบนุ่มนวลไปเลยแต่อยู่ในขณะที่กำลังดีกระชับจริงๆแล้วถือว่าชอบมากกว่าหลายๆคันที่นั่งมาด้วยซ้ำใช่เพราะมันเป็นรถเล็กแต่มันทำได้ดีกว่าที่เราคิดนะมากใช่คือซึ่งเคยขับ Atto 3เนี่ยเราก็ตอนนั้นก็ไปทางตากก่อนแล้วก็มาเชียงใหม่เหมือนกันคือ Atto 3มันให้ความนุ่มนวลที่มากกว่าคันนี้นะครับแต่มันก็เนื่องจากมันนุ่มนวลมากไปหน่อยมันก็จะมีอาการโครงบ้างนะครับแต่พอเป็นคันเนี้ยโอ้โหกำลังพอดีเลยนะก็คือรถมันเล็กตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องนุ่มนวลมากแต่อย่างเราขับมาวันนี้ก็มีถนนเลนซ้ายที่มันขรุขระเนี่ยก็วิ่งได้แบบสบายเลยแล้วเวลาที่มันผ่านทางที่ขรุขระนะมันก็แบบเสียงของด้านล่างมันก็แบบที่เข้ามาในห้องโดยสารมันจะไม่ตึงตั้งเหมือนรถเล็กๆทั่วไปนะครับก็คือแบบทำได้ดีแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแอร์นะแอร์ก็ถือว่าทำความเย็นได้ดีเลยนะครับยิ่งพอเป็นตอนกลางคืนนี่หนาวเลยแต่ตอนกลางวันนี้เจอแดดแรงมากก็อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อย
แต่สำหรับด้านหน้าเนี่ยไม่มีปัญหาเลยที่เราบอกไปนะครับด้านหลังก็อาจจะต้องถ้ารู้สึกร้อนจริงๆอาจต้องปรับแอร์คู่หน้าช่วยนะครับต่อมาจะเป็นเรื่องของเบาะเนี่ยนี่มาถึงนี่ก็เกือบตี 1นะก็คือถือว่าจริงๆมันควรจะล้ามากกว่านี้นะแต่เบาะถือว่าทำได้ดีเลยเนี่ยเป็นทรงสปอร์ตแล้วก็ไม่ได้ดันหัวมากก็โดยรวมอย่างที่บอกนะครับเกินคาดไว้เยอะเลยสำหรับคันนี้ค่ะก็ส่วนเบาะเนี่ยเชงอาจจะตัวเล็กกว่ากอล์ฟเนี่ยก็จะรู้สึกว่าพอนั่งแล้วเนี่ยช่วงแรกจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ดันหัวเยอะนะแต่ว่านั่งแล้วมันยังไม่ค่อยพอดีต้องปรับเอนอะไรหาจังหวะหามุมที่เหมาะนิดนึงใช่มันจริงๆแล้วเรื่องเบาะก็คิดว่าต้องมาลองแต่ถ้าแล้วแต่คนใช่แล้วแต่คนนะถ้าพูดถึงเรื่องของความนุ่มของเบาะหรืออะไรเงี้ยคิดว่าก็โอเคนะคือไม่ได้นุ่มจนเกินไปก็มีความดีไซน์ให้มันโอบกระชับแล้วก็เบาะก็ถือว่าโอเคใช่นั่งแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ในส่วนของเรื่องไฟหน้าที่เราได้ลองให้ดูนะครับก็ถือว่าทำได้ดีครับทัศนวิสัยด้านหน้าของไฟหน้าก็ชัดเจนดีไฟหลังก็ดีไซน์สวยงามแล้วก็ไฟในห้องโดยสารเนี่ยพวกไฟแสงสว่างนี้โอเคเลยตอนนี้เราเปิดไฟเกือบจากทุกดวงนะมีด้านหลังอีก2ดวงก็จะเห็นข้างหลังสว่างขึ้นใช่ซึ่งอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะเพราะว่าปกติแล้วรถอีโคคาร์โดยเฉพาะรุ่นที่เป็นตัวเริ่มต้นอ่ะบางทีเนี่ยให้ไฟมาน้อยมากคือเวลาในกลางคืนเนี่ยบางรุ่นก็คือด้านหลังด้านห้องโดยสารช่วงครึ่งหลังเนี่ยไม่มีไฟมาให้เลยด้วยซ้ำคันนี้เนี่ยถือว่าให้ไฟมาเยอะแล้วก็ส่องสว่างดีใช้งานได้จริงนะคะก็จะมีจุดหนึ่งนะครับสำหรับไอตัวเลนคีปเนี่ยที่ในคลิปก็จะเห็นว่าอาจจะพูดบ่อยหน่อยเพราะมันเราขับทางไกลมันจะมีช่วงที่เข้าโค้งหรือในบางสถานการณ์นะที่ขับใกล้ๆเส้นเลนน่ะมันก็จะมัวแต่ดึงเรากลับพอเมื่อกี้ช่วงขุนตาลเนี่ยมันโค้งเยอะแล้วก็ทั้งขึ้นลงเขานะครับพอปิดระบบไปเนี่ยก็ขับได้สบายขึ้นเลยนะครับเหมือนกับพวกรถคันที่เราขับประจำมันอาจจะไม่มีตัวเลนคีปเนี่ยเราก็จะแบบขับได้สบายๆเลยก็ใครไม่ชอบก็ต้องปิดฟังก์ชันนี้ทิ้งไปนะครับใช่โดยเฉพาะขับทางต่างจังหวัดหรือขับทางที่เราไม่ได้ขับเป็นประจำที่มันมีทางคดเคี้ยวเนี่ยอันนี้ก็คิดว่าปิดไปก็ช่วยนะเพราะบางทีเนี่ยบางจังหวะเรากำลังตั้งสติในการควบคุมเลี้ยวพวงมาลัยอ่ะแล้วตัวรถเนี่ยมันฝืนพวงมาลัยเราดึงเราไปอีกทางหนึ่งอันนี้มันก็มีอาการแบบเสียจังหวะได้นิดนึงเหมือนกันขอบคุณนะครับที่ติดตามการเดินทางทริปนี้ของเราก็จะมีทริปอื่นสำหรับการทดลอง BYD Dolphin คันนี้นะครับที่เชียงใหม่ใช่แล้วค่ะก็จะต้องพาน้องไปลองขึ้นดอยขึ้นเนินดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะที่ร่วมการเดินทางกันมาถึงจุดนี้นะคะแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะยังไงถ้ายังไม่ได้กดไลค์นะคะก็ฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กด subscribe ช่องของเรานะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะเมื่อมีคลิปใหม่มาก็จะส่งไปเตือนค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย